น้องมีเจ็บหลายปัจจุบันนี้งานตัดเด็กกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในหมู่ผู้ชายชั้นใดชั้นนั้นงานตัดเด็กงานมัสตุราก็กำลังเคลื่อนไหวอยู่เช่นเดียวกันताकि औरतों में भी ईमानदारी है เพื่อที่จะให้ผู้หญิงมีศาสนาอยู่ในการดำเนินชีวิต जब औरत की जिंदगी में दीन आता है तब घर के अंदर दीन पर चलने का माहौल बनता है เมื่อผู้หญิงมีศาสนาอยู่ในการดำเนินชีวิตเมื่อนั้นแหละโอกาสที่ศาสนาจะเข้าไปอยู่ในการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวนั้นได้ जब औरत की जिंदगी में दीन आता है तो फिर बच्चों की दीनी तरबियत होती है เมื่อผู้หญิงมีศาสนาอยู่ในการดำเนินชีวิตโอกาสที่จะเขาจะตระเบียเด็กๆในครอบครัวของเขาเรียนศาสนา और घर के अंदर आमाल का माहौल बनता है เมื่อผู้หญิงมีศาสนาผู้หญิงจะสร้างสิ่งแวดล้อมศาสนาในครอบครัวในบ้าน और अगर औरतों में मेहनत नहीं होगी तो बहुत बड़ा दीन से बहुत बड़ा तबका दीन से महरूम हो जाएगी ถ้าหากว่าเราไม่พยายามให้ผู้หญิงมีศาสนาที่เราพูดทั้งหลายเราจะเสียโอกาสอุมมะจำนวนมากมายเด็กๆจำนวนมากมายทำให้คนเหล่านั้นพลาดโอกาสเสียโอกาสที่จะมีศาสนาในการดำเนินชีวิต घरों के अंदर दीन का माहौल खत्म हो जाएगा ถ้าหากว่าแม่บ้านไม่มีศาสนาสิ่งแวดล้อมศาสนาจะหมดไปจากบ้านหลังนั้น बच्चों की दीनी तरबियत अगर औरतों में काम नहीं होगा तो बच्चों की दीनी तरबियत खत्म हो जाएगी नहीं ถ้าหากว่างานผู้หญิงของเราไม่เดินพี่น้องไม่มีเกตหลายการพยายามบนเด็กๆการตัดเบี้ยเด็กๆก็จะหมดไป औरत की जिंदगी में दीन आता है तो घर के मर्द का अल्लाह के रास्ते में निकलना आसान बनता है ถ้าหากว่าผู้หญิงเราได้พยายามกับแม่บ้านของเราจนกระทั่งคนมีฟิกเกตศาสนาแล้วพี่น้องที่มีเกตหลายด้วยกับแรงผลักดันอันนี้แหละทำให้ผู้ชายโอกาสง่ายที่จะออกหนทางอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา इस उम्मत को अल्लाह पाक ने पूरी उम्मत को जिनकी मेहनत के लिए कबूल किया है मर्दों को भी औरतों को เพราะอะไรพี่น้องที่เกียรติหลายเพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเลือกแล้วกบูลแล้วอุมมะห์นี้เพื่อฮิดายะห์กับมนุษย์ทั่วโลกทั้งผู้หญิงก็เพื่อมนุษย์ทั่วโลกผู้ชายก็เพื่อมนุษย์ทั่วโลก औरत का जहन बनता है तो फिर मर्द को अल्लाह के रास्ते में निकलने में मर्द के लिए आसानी पैदा हो जाती है ถ้าว่าผู้หญิงมีฟิกเกตศาสนาแล้วโอกาสที่เขาจะสนับสนุนให้สามีออกหนทางอัลเลาะห์ตะอาลาจะเป็นสิ่งที่ง่าย तो बड़ी और मर्द अल्लाह के रास्ते में घर के मर्द को बड़ी कुर्बानी पर तैयार कर देती है ถ้าหากว่าแม่บ้านของเรามีความเข้าใจเรื่องศาสนาแล้วพี่น้องมีกันหลายเขาพร้อมที่จะให้สามีของเขาบางโอกาสจะต้องทูตบันเป็นการทูตบันที่ยิ่งใหญ่เป็นการทูตบันที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมากเป็นการทูตบันที่ต้องเสียเวลาออกงานในทางอัลเลาะห์ตะอาลาเขาก็มีความพร้อมที่จะรับกับความยากลำบากทั้ง सहाबा बड़ी बड़ी कुर्बानियां दे रहे थे अल्लाह के रास्ते में फिर रहे थे क्योंकि सहाबियात के जहन बने हुए थे บรรดาซอฮาบะห์ได้ทูตบันใหญ่ๆได้ทูตบันนานๆได้ค่าใช้จ่ายมากมายได้ในทางอัลเลาะห์ตะอาลาเพราะว่าบรรดาซอฮาบียะห์มีความเข้าใจศาสนา और सहाबियात के ये जहन बने हुए थे कि अल्लाह पाक ने हमें दीन की मेहनत के लिए हमें भी अल्लाह ने दुनिया के अंदर भेजा เพราะเซฮนของทุกคนความรู้สึกของทุกคนซอฮาบียะห์เข้าใจว่าอัลเลาะห์ส่งเรามาเพื่อฮิดายะห์กับมนุษย์ทั่วโลกการจะส่งสามีออกในหนทางอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นหน้าที่ अगर घर की औरत का जहन बना हुआ नहीं है तो फिर घर के मर्द के लिए अल्लाह के रास्ते में निकलने में रुकावटें आ जाती हैं ถ้าหากว่าแม่บ้านของเราไม่เข้าใจศาสนาไม่เข้าใจงานศาสนาไม่เข้าใจความรับผิดชอบอันนี้เรามีกันหลายการที่จะสามีจะออกในทางอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นสิ่งที่ยากมากเขาจะเป็นอุปสรรคเขาจะเป็นตัวขวางไม่ให้สามีออกในทางอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา बहुत से काम करने वाले दीन की मेहनत से दूर हो जाते हैं औरत का जहन न बनने की มากมายกระโปรงของเราคนทำงานของเราปัจจุบันนี้เขาเหล่านั้นได้ห่างไกลออกจากงานของเราเสียแล้วเพราะว่าอาลีของเขาภรรยาของเขาไม่เข้าใจศาสนา इस
ये उलमा फरमाते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों तबक़ात को दीन की मेहनत में साथ दिया है, सहाबा को भी सहाबियात को। Nabi sallallahu alaihi wasallam ได้เริ่มต้นการพยายามงานศาสนาของท่านด้วยกับคนสองกลุ่มไปพร้อมๆกันซอฮาบะห์ด้วยซอฮาบิยะห์ด้วย जिस तरह सहाबा की जिंदगी के अंदर दीन आया, सहाबियात की जिंदगी के अंदर आया। เช่นเดียวกันบรรดาซอฮาบะห์พยายามกับศาสนามีศาสนาอยู่ในการดำเนินชีวิตซอฮาบิยะห์ก็พยายามกับศาสนาและก่อนหน้านั้นก็มีศาสนาสมบูรณ์ในการดำเนินชีวิต जिस तरह सहाबा का जज्बा बना कि दीन की मेहनत के लिए अल्लाह ने हमें दुनिया के अंदर भेजा है, यही जज्बा सहाबियात का बना कि दीन की मेहनत के लिए अल्लाह ने हमें दुनिया के अंदर भेजा। เหมือนการเจตนาของซอฮาบะห์อัลลอฮ์ส่งเรามาเพื่องานศาสนาเราพร้อมที่จะทำงานเพื่ออัลลอฮ์ศาสนาซอฮาบิยะห์ก็เข้าใจเหมือนเราซอฮาบะห์เข้าใจว่าเราถูกส่งมาเพื่องานศาสนาเราถูกส่งมาจากอัลลอฮ์เพื่องานอันนี้ इसलिए दीन की जो मेहनत अल्लाह के रसूल ने सहाबा और सहाबियात को साथ लेकर की है, इससे पूरा दीन सहाबियात की जिंदगी के अंदर। นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พยายามกับบรรดาซอฮาบะห์เพื่อที่จะให้ซอฮาบะห์เพื่อที่จะให้ซอฮาบิยะห์มีศาสนาอยู่ในการดำเนินชีวิตจากการพยายามของนบีและจากการพยายามของซอฮาบะห์ทำให้บรรดาซอฮาบิยะห์ทั้งหมดมีศาสนาที่สมบูรณ์อยู่ในการดำเนินชีวิต और दीन की मेहनत में सहाबियात का बहुत बड़ा हिस्सा है। และในความเจริญในความก้าวหน้างานศาสนาในสมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบิยะห์มีส่วนร่วมที่ยิ่งใหญ่มาก बड़े सहाबा की हिदायत का जरिया सहाबियात बनी है। นะมีซอฮาบะห์ที่ยิ่งใหญ่หลายท่านที่ท่านเหล่านั้นได้รับฮิดายะห์เพราะว่าซอฮาบิยะห์ हमारे सामने वाक़यात हैं। ประวัติต่างๆเหล่านี้มาอยู่ในความรู้ของพวกเราทุกคน हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हिदायत का जरिया उनकी बहन बनी है। นะ उनकी बहन हज़रत उमर की हिदायत का जरिया ไซนาอุมัรฟัตตาบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะผู้เป็นอัสฮาบฮิดายะห์กับท่านก็คือน้องสาวของท่าน तो इसलिए तबलीग की ये मेहनत दोनों तबक़ात में हो रही है। งานตับลีกนะปัจจุบันนี้นะทั้งสองส่วนทั้งผู้หญิงและงานผู้ชายนะกำลังดำเนินอยู่ मर्दों में भी हो रही है, औरतों में भी हो रही है। ในกลุ่มของผู้ชายก็มีงานตับลีกอยู่ในหมู่ของผู้หญิงก็มีงานอันนี้เคลื่อนไหวอยู่ मेहनत ज़रूरी है, งานอันนี้นะเป็นงานที่จำเป็น लेकिन औरतों का काम बहुत नाजुक है। แต่ว่างานของผู้หญิงเป็นงานที่ละเอียดอ่อน इसलिए शरायत है, มีกฎเกณฑ์มีระเบียบมีวินัยมากมาย क़ुयूद है, शरायत है, มีชาริอะห์มีกฎเกณฑ์มีกติกามีหุกมมากมายเกี่ยวกับงานบวชมัสตุรา मुस्तक़िल उसूल है। นะมีหุกมที่มีอุซูลที่เฉพาะในงานอันนี้ उन उसूलों का पाबंद होकर इस काम को किया जाता है। นะเราจำเป็นที่จะต้องรักษานะกฎกติกานะอุซูลเฉพาะนะของงานมัสตุรานี้อย่างเคร่งครัด और सारी दुनिया से ये बात कही जा रही है, बंगले निज़ामुद्दीन से पूछ कर मस्तूरात का काम किया जाता है। นะทางบังลาวาลีมัสยิดหรือว่าทางนิซามุดดีนนี้พยายามที่จะทำความเข้าใจนะกับคนทำงานกับคนรับผิดชอบทั่วโลกว่าจะต้องถามนิซามุดดีนก่อนในแต่ละปัญหาในแต่ละงานเกี่ยวกับเรื่องมัสตุรา पूरी एहतियात के साथ किया जाता है। จะต้องทำด้วยความระมัดระวังมาก ताकि घरों के अंदर औरतों में दीनदारी आए और घरों के अंदर आमाल का माहौल बने। เพื่อที่จะให้นะศาสนานะมีอยู่ในแม่บ้านทุกๆคนและเพื่อที่จะให้ทุกๆครอบครัวมุสลิมมีศาสนาสมบูรณ์ในการดำเนินชีวิต मस्तूरात का जो ये मेहनत हो रही है, इससे क्या चाहा जा रहा है, क्या मंजूर है, इसको अच्छी तरह समझें। พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายในงานมัสตุราของเรามีเป้าหมายอะไรมีจุดประสงค์อะไรคือความต้องการในงานมัสตุราพี่น้องจำเป็นที่จะต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจให้ดี इस मेहनत के जरिए से घरों के आमाल को जिंदा करना, घरों के आमाल को जिंदा करना मकसूद है। นะเป้าหมายหรือว่ามักซูดของงานมัสตุราเพื่อที่จะให้อามานต่างศาสนาเกิดขึ้นใน
ครอบครัวในบ้านทุกๆบ้านมุสลิมมีอามันศาสนาที่สมบูรณ์เกิดขึ้นนี่คือเป้าหมายนี่คือมักซูดของงานมัสยิด हर ईमान हर मुसलमान के घर के अंदर तालीम पहली चीज हर एक मुसलमान के घर के अंदर तालीम का हल्का हो रहा है ประการแรกคือทุกบ้านทุกหลังคาเรือนมุสลิมมีการทำตะลีมบ้าน हर मुसलमान के घर के अंदर ईमान की बातें अल्लाह की बड़ाई आखिरत की बातों के कहने सुनने का माहौल बना हुआ है ทุกครอบครัวมุสลิมในบ้านของเขามีการมุซากะเราะห์เรื่องอีมานมีการพูดเรื่องอาคิเราะห์มีการมุซากะเราะห์เรื่องศาสนา ईमान की बातें आखिरत की बातें अल्लाह की बड़ाई हर मुसलमान घर के अंदर बोली जा रही हो ये मकसूद है การพูดคุยเรื่องอีมานการมุซากะเราะห์เรื่องอาคิเราะห์การพูดคุยเรื่องศาสนาเกิดขึ้นทุกครอบครัวมุสลิมนี่คือมักซูดนี่คือเป้าหมายของงานมัสยิด हर मुसलमान घर के अंदर नमाजों का अल्लाह की इबादत का अल्लाह के जिक्र का कुरान पाक की तिलावत का माहौल बना हुआ है माहौल बन जाए ये मकसूद है मकसूद के काम से การมัสยิดเป้าหมายเพื่อที่จะให้ทุกครอบครัวทุกหมู่บ้านทุกบ้านทุกหลังบ้านของคนมุสลิมมีการละหมาดมีการอ่านกุรอานมีการซิกร์มีการปฏิบัติศาสนาต่างๆเหล่านี้ ये माहौल हर घर में हर ईमान वाले सारी दुनिया के जितने भी ईमान वाले घर हर घर के अंदर इन अमाल का माहौल बन जाए जो अमाल मैंने बताया บ้านของคนมุสลิมบ้านเรือนของคนมุสลิมครอบครัวของคนมุสลิมทั้งโลกทุกบ้านมีอามันศาสนาต่างๆที่ท่านได้อธิบายไปนี่คือเป้าหมายของงาน घर के इस माहौल के अंदर औरतें अपने बच्चों की दीनी तरबियत कर रही है ในขณะที่บ้านทุกครอบครัวมุสลิมมีบรรยากาศของอามันมีสิ่งแวดล้อมศาสนาในบรรยากาศอันนั้นในสิ่งแวดล้อมอันนั้นมารดาแม่บ้านกำลังตัรบียะห์ลูกๆในเรื่องของศาสนา बच्चे की आधी तरबियत घर का माहौल करता है और बच्चे की आधी तरबियत उसकी माँ करती है บอกว่าโดยปกติแล้วเด็กๆจะได้รับการอบรมจะได้รับการตัรบียะห์จากแม่อิทธิพลจากแม่และเด็กๆจะได้รับการปรับปรุงนิสัยกิริยามารยาทต่างๆจากที่ไหนจากที่บ้านอิทธิพลมากที่สุดกับนิสัยกิริยามารยาทของเด็กคือจากแม่และก็จากสิ่งแวดล้อมในบ้าน और अगर माँ को फिक्र नहीं है तो बच्चे में बिगाड़ आ जाता है เนื่องจากแม่ไม่มีฟิกร์ศาสนาทำให้ลูกเกเร मस्तूरात का जो काम सारी दुनिया में हो रहा है ये मकसूद है कि हर घर के अंदर ये इन आमाल का माहौल बन जाए เป้าหมายเราต้องการให้งานมัสยิดเจริญทั่วโลกเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้อามาต่างๆนี้เกิดขึ้นในครอบครัวของคนมุสลิมทุกครอบครัว इन आमाल का माहौल बन जाए अल्लाह की बड़ाई ईमान की बातें आखिरत की बातें हर घर में बोली जा रही हो सुनी जा रही ทุกครอบครัวทุกบ้านของคนมุสลิมมีการพูดถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์มีการมุซากะเราะห์เรื่องอิมานยากีนมีการพูดเรื่องอาคิเราะห์มีการพูดเรื่องความสำคัญของศาสนาสิ่งแวดล้อมหรือว่าคำพูดต่างๆเหล่านี้มัจลิสต่างๆเหล่านี้มีอยู่เกิดขึ้นกับทุกครอบครัวคนมุสลิม हर घर के अंदर तालीम का हल्का हर घर के अंदर हो रहा ทุกบ้านมีฮัลกอตาลีม हर घर के अंदर नमाजों का जिक्र का तस्बीहात का तिलावत का एहतमाम हो रहा เพื่อที่จะให้ทุกครอบครัวมีการละหมาดมีการอ่านกุรอานมีการตัสบีฮ์ और इस माहौल के अंदर बच्चों की दीनी तरबियत उनकी माएँ कर रही हैं และก็แม่ทุกคนพยายามที่จะตัรบียะห์ลูกๆในเรื่องของศาสนาพร้อมๆกับการสร้างสิ่งแวดล้อมในครอบครัวในเรื่องศาสนา ये है मकसूद मस्तूरात के काम से हर दुनिया में जितने भी ईमान वाले घर हैं हर घर के अंदर ये अमाल हो रहे हैं นี่แหละคือเป้าหมายนี่แหละคือจุดประสงค์ของการมัสยิดที่เราต้องการให้เกิดขึ้นทั่วโลก ये अमाल जो भी मैंने बताए अगर ये घरों के अंदर होंगे तो घर में हर फितने को आने घर में कोई भी फितना दाखिल नहीं होगा อามาต่างๆเหล่านี้
ที่ฉันพูดไปทั้งหมดถ้าหากว่าเกิดขึ้นกับครอบครัวมุสลิมทุกๆครอบครัวแล้วฟิตนะห์ต่างๆไม่สามารถที่จะเล็ดลอดเข้าไปในครอบครัวของเขาได้ बेहयाई बेशर्मी बुरियानियां सब फैली हुई है ये आमाल घर में आने से हर बुराई को रोक देंगे ความ समझ रहे हो จีความชั่วความลามกอามาลที่ไม่ดีต่างๆฟิตนะห์ต่างๆที่มีอยู่ในโลกดุนยาปัจจุบันนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปหรือว่าอามาลต่างๆเหล่านี้จะเป็นเกราะจะเป็นกำแพงป้องกันฟิตนะห์ที่มีอยู่ในตัวโลกปัจจุบันนี้ไม่ได้ इन आमाल में जो मैंने आमाल बताए घर के इन आमाल में अल्लाह ने ताकत रखी है जो हर बुराई को घर में आने से रोक देंगे อามัลต่างๆที่ฉันได้อธิบายไปทั้งหมดถ้าว่าเกิดขึ้นในบ้านหลังไหนแล้วพี่น้องที่มีกระไรอามัลต่างๆเหล่านั้นจะเป็นกำแพงที่หนามากที่จะป้องกันฟิตนะห์ภายนอกไม่ให้เข้ามาในบ้าน तालीम का हल्का हर बुराई को घर में आने से रोक देंगे ด้วยข้อตาลีมจะหยุดยั้งความชั่วไม่ให้เกิดขึ้นในครอบครัวหลังนั้น ईमान यकीन आखिरत की ईमान की अल्लाह की बड़ाई के ईमान यकीन की बातों के कहने सुनने का माहौल अगर घर के अंदर होगा तो यह हर बुराई को घर में आने से रोक देगा แล้วก็การมุซากะเราะห์เรื่องอีมานยะกีนการสร้างมัจลิสอีมานการพูดเรื่องอีมานยะกีนพูดเรื่องอาคิเราะห์ในครอบครัวนั้นก็จะป้องกันไม่ให้ฟิตนะห์จากภายนอกเข้าไปใน जिक्र और इबादत का माहौल अगर घर के अंदर होगा तो ये माहौल हर बुराई को हर खराबी को घर में आने से रोक देगा แล้วก็การซิกรการละหมาดการซิกรอิบาดะห์การอ่านกุรอานอามัลต่างๆเหล่านี้เช่นเดียวกันก็จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ฟิตนะห์จากภายนอกเข้ามาในครอบครัว और बच्चों की हिफाजत हो जाएगी เด็กๆลูกๆของเราก็จะได้รับการปกป้องให้ปลอดภัยจากฟิตนะห์ต่างๆ सारी दुनिया में पूरी उम्मत में जो मसरूआत का काम हो रहा है ये है मतलूब जो भी मैंने बताया งานมัสตุราที่กำลังเดินอยู่หรือว่าเราต้องการให้งานนี้เจริญทั่วโลกเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้อามัลต่างๆที่ฉันพูดไปนั้นเกิดขึ้น और ये माहौल अगर होगा तो घर के मर्दों का अल्लाह के रास्ते में निकलना कुर्बानी देना आसान बन जाएगा สิ่งแวดล้อมศาสนานี้ถ้าหากว่าเกิดขึ้นในบ้านหลังไหนแล้วผู้ชายจากบ้านหลังนั้นก็จะเป็นการง่ายที่เขาจะออกในทางอัลเลาะห์ตะอาลา उलमा फरमाते हैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा और सहाबियात को साथ लेकर जो मेहनत की मदीने के अंदर पूरे मदीने में इन्हीं आमाल का माहौल बन गया นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสมัยของท่านที่เมืองมะดีนะห์ได้พยายามพร้อมกับซอฮาบะห์ได้พยายามพร้อมกับซอฮาบียะห์จนกระทั่งว่าสิ่งแวดล้อมศาสนาเกิดขึ้นสมบูรณ์ในนครมะดีนะห์ आप वाली मेहनत से सहाबियात की जिंदगी के अंदर भी दीन आया और घरों के अंदर भी दीन पर चलने का माहौल बना ด้วยบารักัตจากงานของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสนามีอยู่ในการดำเนินชีวิตของซอฮาบะห์และศาสนามีอยู่ในการดำเนินชีวิตของซอฮาบียะห์และสิ่งแวดล้อมศาสนามีอยู่ทุกๆบ้านในเมืองมะดีนะห์ मदीने में दीन सीखने के लिए काफिले आए हैं औरतें मर्द उसमें 300 का काफिला आया औरतें घरों के अंदर ठहरी मर्द मस्जिदों में ठहरे เพื่อมาเรียนศาสนากอบิลาต่างๆบางครั้ง200-300 คนกอบิลากลุ่มใหญ่ๆเผ่าใหญ่ๆเดินทางมาเมืองมะดีนะห์เพื่อมาเรียนศาสนาผู้ชายพักที่มัสยิดแล้วก็ผู้หญิงพักบ้านของซอฮาบะห์ घर का माहौल और औरतें घरों में ठहरती थी आधा दीन औरतें घर के माहौल से सीख लेती घर में माहौल बना हुआ था हमारे ผู้หญิงพักในบ้านของซอฮาบะห์ผู้หญิงพักที่บ้านท่านบอกว่าครึ่งหนึ่งของศาสนาผู้หญิงที่มาจากนอกเมืองเพื่อจะมาเรียนศาสนานั้นครึ่งหนึ่งได้จากการอยู่เห็นสิ่งแวดล้อมในอามัลของซอฮาบะห์เห็นสิ่งแวดล้อมในบ้านของซอฮาบะห์ขอเหล่านั้นได้ครึ่งหนึ่งของศาสนาแล้ว एक हफ्ते में 8 दिन में औरतें पूरे दीन पर चलने वाली बन जाती ใช้เวลา1 สัปดาห์
รือใช้เวลาเพียง8 วันนะแม่ผู้หญิงที่มาเรียนศาสนาในเมืองมันนะที่พักที่บ้านของซอฮาบะห์สามารถที่จะเข้าใจและปฏิบัติศาสนาที่สมบูรณ์แบบได้แล้ว इसलिए तबलीग की जो मेहनत हो रही है पूरी उम्मत में मस्तूरात का काम किया जाता है นะเพื่อที่จะให้งานอันนี้เพื่อที่จะให้ศาสนาอันนี้มีอยู่ในการดำเนินชีวิตของผู้ชายและผู้หญิงนะจำเป็นที่เราจะต้องนะขยายและพยายามนะให้งานอันนี้นะเจริญทั่วโลก लेकिन शरायत है और एहतियात แต่ว่างานมัสตุราเป็นงานที่ละเอียดอ่อนที่เราจะต้องระมัดที่เราจะต้องระวังที่เราจะต้องนะ उन एहतियात के साथ किया जाए การระมัดระวังนะเราจะต้องพยายามที่จะนะหลีกเลี่ยงนะจากนะความผิดพลาดนะพยายามที่จะระมัดระวังเป็นงานที่ละเอียดอ่อนเราต้องรักษาอุซูลรักษาตัดติดเฉพาะที่ดีเฉพาะของงานอันนี้เท่านั้น अब ये अमाल इन अमाल को घरों के अमाल भी कहा जो अमाल अभी मैंने बतलाए घर के इनको घरों के अमाल भी कहा जाता है ये जो मैंने अभी अमाल बताए तालीम ईमान यकीन तिलावत जिक्र इबादत ये इनको घरों के अमाल कहा जाता है घर के अमाल พี่น้องที่เก็บทั้งหลายการพูดคุยเรื่องอีมานมัจลิสอีมานนะการมุซากะเราะห์เรื่องศาสนาการดิเกตอิบาดะห์อามันต่างๆเหล่านี้ถ้าหากจะเรียกว่าเป็นอามันที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นในบ้านก็ได้อามันในบ้าน किसकी मेहनत है किस तरह घरों के अंदर अमाल होने लगे इसकी मुस्तकिल एक मेहनत है เพื่อที่จะให้อามันศาสนาเกิดขึ้นในบ้านนะเป็นงานนั่นหนึ่งเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งนะเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งเฉพาะที่เราจะต้องเจาะจงพยายามเพื่อที่จะให้อามันอันนี้เกิดขึ้นในบ้าน पहली बात मैंने ये बतलाई कि घरों के अमाल है कि ये घर अगर घरों के अंदर ये अमाल होंगे तो घर हर फितने से अपना घरों की हिफाजत करेगा ईमान อามันต่างๆเหล่านี้ถ้าว่ามีอยู่ในบ้านหลังไหนแล้วนะบ้านหลังนั้นจะปลอดภัยจากฟิตนะห์ और खसूसियत से जो मन में आया है थाईलैंड का इनके घरों के अंदर तो इन अमाल का ये अमाल एहतमाम से हो रहे हैं โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องของเรานะผู้รับผิดชอบที่อยู่ในสถานที่นี้ทุกคนนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยเน็ตแล้วก็ตั้งใจว่าจะพยายามให้อามันต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในครอบครัวของฉันเอง तुम्हारे घरों के अंदर ये अमाल होंगे तो तुम्हारे घर नमूने के बनेंगे नमूना दूसरे घरों के ถ้าหากว่าบ้านของท่านซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบประเทศเป็นผู้รับผิดชอบอันก็เป็นผู้รับผิดชอบมาแล้วมีอามันต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วบ้านของท่านนี่แหละจะเป็นตัวอย่างกับบ้านมุสลิมที่มีอยู่ในประเทศไทยและมุสลิมทั่วโลก और तुम्हारे घर की औरतों का जहन बने และก็ฟิกร์ศาสนาเซนเรื่องศาสนาก็จะเกิดขึ้นนะกับภรรยาของท่าน और अल्लाह के रास्ते में निकलना तुम्हारे लिए आसान बने เมื่อเซนภรรยาของเรามีเซนศาสนาแล้วนะครับที่ท่านจะออกเดียวทางอัลลอฮ์ก็จะเป็นสิ่งที่ง่าย इसलिए मुस्तकिल एक मेहनत है जिस मेहनत के जरिए से ये अमाल घरों के अंदर कायम होते हैं มีงานเฉพาะมุสตะกิลแม้นั้นมีงานเฉพาะมีงานนี้เท่านั้นแหละที่เรามีกันหลายที่จะทำให้ศาสนาเกิดขึ้นในบ้าน और सबसे पहली मेहनत ये है कि हर घर के अंदर हर घर में तालीम का हल्का हो रहा है งานที่จะทำให้ศาสนาเกิดขึ้นในบ้านงานแรกเราต้องการต่อตาลีมบ้าน इसलिए रोजाना मस्जिद की जमात जो रोजाना मशवरा करती है उसमें ये रोजाना मशवरे में ये बात सोची जाएगी हमारे मोहल्ले में कितने घरों के अंदर तालीम का हल्का कायम हो गया कितने घरों में अभी नहीं हुआ ด้วยเหตุนี้นะจะบัดมัสยิดที่นั่งประชุมทุกวันนั้นนะจะต้องพูดเรื่องตะเลมบ้านนี้ทุกวันนะวันนี้นะเรามีตะเลมกี่บ้านแล้วและในหมู่บ้านของเรานี้ยังเหลืออีกกี่บ้านที่ยังไม่มีตะเลมพูดเรื่องนี้มุซากะเราะห์เรื่องนี้ฟิกร์เรื่องนี้ทุกวัน तालीम का हल्का तालीम इतना ताकतवर अमल है अगर ये घर में
शुरू घर में होने लगेगा तो फिर पूरे पूरे दिन पर चलने का, दीनी जिंदगी गुजारने का ये माहौल बना गया, माहौल बन जाए। การเรียนบ้านเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังขนาดไหนการเรียนบ้านสามารถจะสร้างสิ่งแวดล้อมศาสนาที่สมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในบ้านได้ तो मस्जिद की जमात के रोजाना के मशवरे में ये भी सोचा जाएगा, मस्जिद की जमात के रोजाना के मशवरे में ये बात भी सोची जाएगी कितने घरों में हमारे मोहल्ले में तालीम शुरू हो गई, कितने घर अभी बाकी हैं जहाँ तालीम नहीं हो रही। ทุกๆวันจะมามัสยิดจะต้องคุยกันว่าจะต้องมุซาคาเราะห์กันว่าในหมู่บ้านของเรานี่มีบ้านกี่หลังแล้วที่มีการเรียนบ้านแล้วและที่เราจะต้องพยายามอีกกี่บ้านที่ยังไม่มีแล้วกี่บ้านไม่มีกี่บ้านทุกวันจะต้องคุยกันจะต้องปรึกษากันจะต้องคิดกันในหมู่ชัดของจามัตมัสยิด और ये खूब आमतौर पर सुनने में आता है कि मस्जिद की जमात रोजाना के मशवरे में बहुत सी जमातें इस तालीम का हल्का हर घर में हो, इसको नहीं, इसके बारे में नहीं सोचती, नहीं गौर करती। เพราะว่าจากส่วนมากที่มากับบูชาดีเราก็จะได้รับทราบหรือว่าได้รู้ว่ามีจามัตมัสยิดที่มีประชุมทุกๆวันหลายมัสยิด ไม่พูดถึงการเรียนบ้านกันเลยไม่คิดเรื่องการเรียนบ้านเลย घर घर तालीम का हल्का कायम हो, रोजाना के मशवरे में मस्जिद की जमात सोचेगी और इसकी पूरी फिक्र करेगी। เราจะต้องให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษเป็นสิ่งจำเป็นมากที่เราจะต้องคุยกันทุกวันคิดกันทุกวันและไปคุยให้พี่น้องของเราเข้าใจถึงความจำเป็นของการตัดริบบ้าน और मेहनत किस तरह करेगी उसको भी समझो अच्छी तरह। และการพยายามเพื่อให้ตัดริบบ้านเกิดขึ้นนี้เราพยายามอย่างไรเราต้องพยายามอย่างไรอันนี้ก็ถ้าจะอธิบายให้เราต้องตั้งใจฟัง रोजाना मशवरे में 2.5 घंटे की मेहनत में मुख्तलिफ जमातें मुख्तलिफ तकाज़ों पर मोहल्ले में जाती हैं, मुख्तलिफ तकाज़ों पर जमातें मोहल्ले के अंदर भेजी जाती हैं। เราประชุมประจำวันของจามัตมัสยิดโดยปกติแล้วก็จะมีตะกะดาต่างๆที่จะส่งจามัตไปหลายตะกะดาต้องไปหาคนหลายชุมชนหลายอาชีพหลายงานมันจะมีในแต่ละวัน जो मैंने सुबह बतलाया कि 2.5 घंटे की मेहनत में कितने क्या तकाज़े हैं जो पूरे किए जाते हैं। เหมือนกับที่ฉันได้อธิบายกับท่านไปแล้วในทุกภาคตอนเช้าว่า2 ชั่วโมงครึ่งพี่น้องจะต้องคลุมพื้นที่ในหมู่บ้านกับคนทุกชนชั้นกับข้าราชการกับผู้ใหญ่บ้านกับคนรวยกับคนจนกับทุกคนชนชั้นในหมู่บ้านเราจะต้องส่งจามัตของเราไปให้ทั่วถึง हर जमात अपने तकाज़े की बात करेगी और आखिर में जरूर घर के मर्द से ये भी कहेगी कि आप अपने घर के अंदर तालीम किया करें, घर में तालीम होगी औरतों के अंदर दीनदारी आएगी। ทุกๆจังหวัดที่ไปพี่น้องนี่ก็ได้ไปหาข้าราชการก็ดีไปหาคนรวยก็ดีไปหาพ่อค้าก็ดีไปหาเกษตรกรก็ดีไปหาคนจนก็ดีในหมู่บ้านเราก็ไปพูดตามตะกะดาตามชนชั้นตามฐานะของแต่ละคนในการคุมที่ของเราแต่สุดท้ายพี่น้องนี่ก็ได้จำเป็นที่เราจะต้องคุยกับคนทุกๆชนชั้นก็คือว่าความจำเป็นที่ท่านจะต้องมีตัดริบบ้านและเราตัดริบตัชกินเรื่องตัดริบบ้าน जितनी जमातें भी तकाज़े कर गई मोहल्ले में, हर जमात पहले तकाज़े की बात करेगी फिर आखिर में जरूर कहेगी घर के मर्द से कि तुम तमाम से अपने घर के अंदर तालीम किया करो, इस तालीम की बरकत से घर की औरतों के अंदर दीनदारी आ गई। บอกว่าจังหวัดที่ไปนั้นก็ไปทำงานตามตะกะดาต่างๆมากมายแต่ทุกๆตะกะดาที่ไปหลังจากคุยเรื่องตะกะดาหลังจากคุยเรื่องงานเรื่องเกี่ยวกับคนในแต่ละอาชีพในแต่ละตะกะดาเสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ต้องบอกกับเขาว่าพี่น้องงานตัดริบบ้านเป็นงานที่สำคัญมากเป็นงานที่ทำให้ศาสนาเกิดขึ้นในผู้หญิงเป็นงานที่ทำให้สิ่งแวดล้อมศาสนาเกิดขึ้นในครอบครัวของท่าน रोजाना मशवरे में जब पहले दिन की कारगुजारी पूछी जाएगी मेहनत की तो ये भी पूछा जाएगा कितने घरों के अंदर तालीम, कितने नए घरों के अंदर तालीम करने के लिए लोगों ने इरादा किया। และก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่มีกันทั้งหลายในการประชุมประจำวันของเราท่านก็อธิบายในตอนเช้าว่าเราเริ่มด้วยการทำบูชาดีก่อนทีนี้ในการบูชาดีนั่นแหละนอกเหนือจากการบูชาดีเรื่องตะกะดาต่างๆแล้วการบูชาดีเรื่องว่า
ในหมู่บ้านของเรานี่มีกี่ครอบครัวแล้วที่เราสามารถที่จะบ้านตาลิมใหม่ได้กี่หลังแล้วของเก่าเท่านี้ของใหม่กี่หลังแล้วนี่เราก็ต้องมีการกุศลีด้วยในประชุมประจำวันแต่ละวัน रोजाना मशवरे में ये हिसाब रखा जाएगा कि कभी हमारे मोहल्ले में अभी इतने घरों में तालीम शुरू हो गई अभी इतने घर बाकी ทีนี้ทุกๆวันข้อมูลเรื่องนี้เราก็ต้องเอามาคุยในที่มีชรัฐประจำวันของจังหวัดมัสยิดว่าจังหวัดมัสยิดของเรานี้ตอนนี้ทำได้เท่านี้แล้วยังเหลืออยู่อีกเท่านี้นะที่เราจะต้องพยายามอีกเพื่อให้เกิดตาลิมบ้าน ये तो रोजाना की मेहनत में हर घर में तालीम हो ये रोजाना की मेहनत में ये तो रोजाना की मेहनत की चीज พี่น้องที่มีกันหลายงานเพื่อที่สร้างให้ตาลิมบ้านเกิดขึ้นเป็นงานที่เราจะต้องทำทุกวัน इसलिए जितने साथी बैठे हैं जब भी अपनी मस्जिद की जमात का मशवरा करें जब भी मशवरा करें ये भी जरूर सोचें ये भी जरूर हर एक जमात जब भेजें तो हर जमात से कहें कि घर की तालीम की तरफ भी तुम्हें हर एक को मुतवज्जे करना พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่หลังจากที่พี่น้องกลับไปที่บ้านของพี่น้องก็ไปประชุมกับจังหวัดมัสยิดของพี่น้องและตอนที่ว่าจัดเป็นจังหวัดแล้วออกไปทำตะกร้าต่างๆใน2 ชั่วโมงครึ่งนั้นเราจะต้องฮิดายัตไปด้วยว่าหลังจากจบพูดเรื่องตะกร้าแล้วขอให้ท่านตัรกีบเรื่องให้เกิดตาลิมบ้านด้วย मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूँ जमातें मुख्तलिफ जमातों पर जाती हैं तशकीलें करती हैं लेकिन तालीम की बात नहीं करती इसलिए मैं कह रहा हूँ ที่ฉันเน้นกับพี่น้องเรื่องว่าจะต้องคุยเรื่องตะลิมบ้านจะต้องตัรกีบเรื่องตะลิมบ้านกับพี่น้องด้วยเนื่องจากว่าเราไปตะกร้าต่างๆเราไป2 ชั่วโมงครึ่งไปกุฏิที่ของเรานั้นตะกร้าต่างๆเราพูดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตะลิมที่เราไม่พูด हफ्तेवारी गश्त के दिन हफ्तेवारी गश्त है तश्कील हुई पूरी बात हुई आखिर में जरूर मोहल्ले के लोग आए हैं सब आखिर में जरूर उनसे कहें फिक्र के साथ कि आप अपने घरों के अंदर एहतमाम से कोई वक्त तय करके अपनी घर की औरतों को जमा करके जरूर तालीम किया เวลาในบายานกันหนึ่งของเราก็เช่นเดียวกันหลังจากบายานหลังจากทัชกินเสร็จสุดท้ายเราก็จบด้วยกันตัรกีบเรื่องตาลิมบ้านบอกให้พี่น้องของเราเข้าใจว่าพี่น้องเนื่องจากวันกันหนึ่งจะมีชาวบ้านมาร่วมเยอะบอกว่าพี่น้องต้องให้เกิดตาลิมที่บ้านนะครับเพราะว่าตาลิมบ้านคือสิ่งจำเป็นการที่ให้ศาสนาเกิดขึ้นกับผู้หญิงการที่จะให้ศาสนาเกิดขึ้นกับเด็กๆการที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมศาสนาเกิดขึ้นในบ้านได้จำเป็นที่ต้องการสร้างตาลิมที่บ้าน मस्जिद की 3 दिन की जमात कही गई रोजाना पहले दिन भी बयान होगा दूसरे दिन भी बयान होगा तीसरे दिन भी बयान होगा बयान के बाद तशकील के बाद आखिर में जरूर तरजीह दे उस बस्ती वालों को कि तुम एहतमाम से अपने घरों के अंदर अपने घर के अंदर तालीम किया करो इस तालीम की बरकत से घर की औरतों में दीदारी आए พี่น้องมีกันหลายเวลาเราออกสาบานก็จะมีเหมือนเดียวกันจะมีบายานวันที่1บายานวันที่2บายานวันที่3บายานทัชกินหลังจากจบทัชกินแล้วทุกๆบายานของเราจะต้องตัรกีบเรื่องตะลิมบ้านบอกพี่น้องจะต้องรักษาตะลิมบ้านนะครับเพราะว่าด้วยกับบารกัตของการตะลิมที่บ้านนี่แหละจะทำให้ศาสนาเกิดขึ้นในครอบครัวของท่านนั้น हर घर में तालीम के हल्के हो रहे हो एक रुख यानी एक मेहनत का ये तरीका นี่แหละพี่น้องที่มีกันหลายเพื่อที่จะให้ตะลิมบ้านเกิดขึ้นวิธีการหนึ่งคือวิธีการที่ฉันได้อธิบายอย่างนี้ तालीम शुरू हो गई घर के अंदर ये माहौल बना देगी आमन की तरफ ถ้าหากว่าบ้านหนึ่งบ้านใดที่เริ่มทำตะลิมแล้วอินชาอัลลอฮ์ด้วยบารกัตของการตะลิมนี่แหละสิ่งแวดล้อมศาสนาก็จะค่อยๆเกิดในบ้านหลังนั้น फिर दूसरी चीज हफ्तेवार तालीम แล้วก็ประการที่2คือตะลิมสัปดาห์ ताकि इस तालीम में मोहल्ले की औरतें आएँ और इस तालीम की अहमियत तालीम की मोहल्ले की औरतें आएँ हफ्तेवार तालीम में और पूरी फिक्र लेकर जाएं कि हमें वापस जाकर अपने घरों के अंदर एहतमाम से हमें तालीम करें เป้าหมายของตะลิมสัปดาห์เพื่อที่จะให้ผู้หญิงในหมู่บ้านของเรามากที่สุดเท่าที่จะมากได้มาร่วมและเมื่อผู้หญิงเหล่านั้นมาร่วมตะลิมสัปดาห์แล้วผู้หญิงเหล่านั้นก็พาฟิกเก็ตกลับไปว่าบ้านของฉันก็จะต้องให้เกิดตะลิมขึ้นด้วย लेकिन हफ्तेवार तालीम वहाँ शुरू की जाएगी जहाँ शरायत हो शर्तों के साथ แต่ว่าการที่เราจะเปิดตะลิมประจำสัปดาห์ได้มีข้อแม้มีระเบียบมีกฎกติกาเฉพาะ दो शर्तें हैं समझ अच्छी तरह
ฉะนั้นกฎเกณฑ์ที่เปิดตะลิมบ้านได้ก็มี2 อย่าง एक ये उस मोहल्ले में मस्जिद की जमात बनी हुई है ประการที่1คือว่าหมู่บ้านหลังนั้นหรือว่าในมัสยิดนั้นมีจามัตมัสยิดอยู่ यानी मर्दों में काम हो रहा หมายถึงว่ามีงานของผู้ชายมีในหมู่บ้านนั้น दूसरी शर्त चंद औरतों का 10 दिन 20 दिन 15 दिन अल्लाह के रास्ते में उनके लगे हुए हो उन्हें काम की समझ आ गई हो और काम को सीख गई ประการที่2มีบางให้มีมัสตุราคนเก่ามัสตุราอย่างอยู่ด้วยมีบางส่วนเป็นคนเก่าที่เคยผ่าน7 วัน10 วัน15 วันมัสตุรามาแล้วเพราะเธอเหล่านี้พวกเธอเหล่านี้มีความเข้าใจในการที่ทำตะลิมให้ถูกต้องตามอุซูล उसी मोहल्ले की चंद औरतों का 10 दिन 15 दिन 20 दिन उसी मोहल्ले की औरतों के अल्लाह के रास्ते में लगे हुए हमें जी हाँ बोलिए हाँ उसी मोहल्ले की बोलिए जी और अपने पुराने साथी का मुनासिब मकान भी है उस मोहल्ले แล้วก็พี่น้องมีกันอะไรบ้านที่เหมาะสมบ้านที่มิชิดบ้านที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งจำเป็น जब ये शर्तें पाई जाए तब शहर के मशवरे से इजाजत ली जाती है เมื่อหมู่บ้านของเรามีชรัตถูกต้องแล้วบ้านของเราครบกฎเกณฑ์แล้วกฎเกณฑ์ที่1ก็คือมีจามัตมัสยิด2ในหมู่บ้านของเรามีคนเก่าที่เคยผ่านการมัสตุราแล้วและก็มีบ้านที่มิชิดมีบ้านที่เหมาะสมกับการทำมัสตุราเมื่อกฎเกณฑ์เหล่านี้ครบแล้วเราก็นำไปเสนอกับผู้รับผิดชอบจังหวัดเพื่อที่จะให้ผู้รับผิดชอบอนุญาตให้มาแล้วของเราเปิดตะลิมสัปดาห์ अब जहाँ हफ्तेवार इन शराइत के साथ हफ्तेवार तालीम शुरू हो जाएगी वहाँ मस्जिद की जमात को एक मेहनत और करनी पड़ेगी หลังจากที่ว่าหมู่บ้านของเรามีชรัตครบแล้วคนเก่ามีแล้วจามัตมัสยิดก็มีบ้านที่เหมาะสมก็มีแล้วแล้วก็เริ่มเปิดตะลิมสัปดาห์แล้วการพยายามยังไม่จบพี่น้องมีกันอะไรจามัตมัสยิดจะต้องพยายามอีกอย่าง या जहाँ ये तालीम हो रही है वहाँ भी मस्जिद की जमात को एक मेहनत और करनी है जहाँ हो रही है ทั้งที่ใหม่ที่เก่าที่มีตะลิมสัปดาห์ทั้งที่ใหม่และที่เก่าจามัตมัสยิดจะต้องพยายามงานอีกงานหนึ่ง रोजाना की मुलाकातों में जिस तकाजे पर भी जमात गई है रोजाना की मुलाकातों में मशवरे थे तकाजे की बात करेगी तो जमात और आखिर में घर के मर्द से जरूर कहेगी कि फला घर में फला दिन फला वक्त तालीम होती है आप अपने घर की औरतों को जरूर उसके अंदर भेजा करें ये रोजाना की मेहनत में चीज शामिल हो जाती है जहाँ तालीम शुरू हो งานอันนั้นก็คือจามัตมัสยิดส่งจามัตออกไป2 ชั่วโมงครึ่งตามตะกะซาต่างๆหลังจากคุยเรื่องตะกะซาเสร็จแล้วจะต้องคุยกับผู้ชายว่าอินชาอัลลอฮ์บ้านเราเปิดตะลิมสัปดาห์แล้วหรือว่าหมู่บ้านถ้าเป็นบ้านเก่าคือบ้านตะลิมมานานแล้วก็ที่บ้านเรามีตะลิมสัปดาห์ที่บ้านของนายนั้นนายนี้อินชาอัลลอฮ์เมื่อถึงวันตะลิมสัปดาห์ขอให้ท่านพาอาลีของท่านไปร่วมกับตะลิมสัปดาห์ด้วย मोहल्ले के अंदर जो औरतें रह रही हैं वो सब इस तालीम में है तमाम से आम เพื่อที่จะให้แม่บ้านหรือผู้หญิงได้มารวมกันในบ้านที่ถูกกำหนดให้เป็นบ้านที่ตะลิมสัปดาห์ दीन की मेहनत से छूट जाने से बेदीनी हर तबके में आई है इससे मर्दों में आई औरतों के अंदर भी आई พี่น้องที่มีกันหลายเนื่องจากการละทิ้งการพยายามในงานของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความศาสนาไม่มีในการดำเนินชีวิตของผู้ชายเช่นเดียวกันเนื่องจากเราทิ้งงานอันนี้ศาสนาก็ไม่มีในการดำเนินชีวิตของผู้หญิงปัจจุบัน जब औरतें आएंगी इस तालीम के अंदर मोहल्ले की तो फिर अल्लाह पाक जिनके अंदर दीन नहीं है अल्लाह पाक उनको दीन पर चलने के अल्लाह हिदायत अता फरमाए ชาวผู้หญิงที่ไม่มีศาสนาถ้าหากว่าพวกนางได้มีโอกาสได้มาร่วมในมัจลิสตะลิมสัปดาห์แล้วอินชาอัลลอฮ์โอกาสที่นางเหล่านั้นจะได้มีศาสนาในการดำเนินชีวิตจะเกิดขึ้น
इस तालीम में बहुत सी औरतें आवेंगी और अपनी पिछली जिंदगी से जो बेदीनी की उन्होंने गुजारी सच्ची तौबा करेंगी หลังจากที่นางได้มาร่วมตะลิมประจำสัปดาห์แล้วรู้เรื่องศาสนาแล้วนางก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาว่าชีวิตแต่ก่อนที่ฉันดำเนินชีวิตแบบไม่มีศาสนาหลังจากนี้ฉันจะตอบ้ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปฏิบัติศาสนาของอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์แบบ और बहुत सी औरतें इस तालीम में आएंगी और वापस जाकर अपने घरों के अंदर खुद तालीम का हल्का कायम करेंगे หลังจากที่ว่าพวกนางได้มาร่วมในตะลิมสัปดาห์แล้วและอินชาอัลลอฮ์มากมายโอกาสที่พวกนางเหล่านี้จะมีเนียดจะมีความตั้งใจว่าจะเอาตะลิมอันนี้ไปอ่านที่บ้านด้วย और अपने घर के अंदर नमाजों का इबादत का नमाजों का माहौल बनाने หลังจากนั้นอินชาอัลลอฮ์ด้วยกับฟิกเกตของพวกนางด้วยกับการเริ่มการตะลิมของพวกนางสิ่งแวดล้อมศาสนาบรรยากาศศาสนาก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวของพวกนาง मोहल्ले की औरतें इस तालीम के अंदर आवेंगी और वापस जाकर अपने मर्दों को अल्लाह के रास्ते में निकालेंगे และก็เช่นเดียวกันผู้หญิงที่มีโอกาสได้มาร่วมในตะลิมสัปดาห์เขาก็จะมีเซนเขาก็จะมีฟิกเกตที่จะผลักดันสนับสนุนให้สามีออกในทางอัลเลาะห์ตะอาลา बहुत अहमियत है इस तालीम की ตะลิมสัปดาห์ก็จะมีกันหลายเป็นตะลิมที่มีความสำคัญมาก लेकिन शरायत है जब शरायत पूरी होंगी तब शुरू की जाएगी แต่ว่ามีชารัตมีกฎมีระเบียบที่เราจะต้องพยายามที่จะให้สมบูรณ์แบบ जो मैंने अभी बतलाई แล้วเมื่อชารัตสมบูรณ์แบบแล้วเราก็เริ่มกับตะลิมเลยกฎเกณฑ์ชารัตเหล่านั้นฉันก็ได้อธิบายท่านไปแล้ว और जिम्मेदारों के मशवरे से तय की जाएगी การเปิดตะลิม इलाके वाले अपने तौर पर नहीं तालीम शुरू करेंगे बल्कि शरायत बदलावेंगे फिर जिम्मेदार तय करेंगे การเปิดตะลิมสัปดาห์ใหม่ในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใดคนในหมู่บ้านนั้นเปิดตะลิมสัปดาห์โดยพนักงานไม่ได้นอกจากว่าจะต้องเอาข้อเสนอว่าบ้านเราครบแล้วฉะนั้นคนต่อก็มีแล้วบ้านเราตุลามันมีแล้วแล้วก็บ้านก็มีแล้วก็จังหวัดมัสยิดก็มีบ้านเราและก็ไปเสนอกับผู้รับผิดชอบจังหวัดและผู้รับผิดชอบจังหวัดก็จะพิจารณามาตรวจสอบบ้านมาตรวจสอบคนมีคนเก่าบางคนกฎเกณฑ์ฉะนั้นครบไหมหลังจากนั้นการตัดสินเปิดตะลิมบ้านจะมาจากผู้รับผิดชอบจังหวัด इस तालीम के दो बुनियादी अमल हैं एक किताब का पढ़ना और दूसरे 6 बातों का मतलब พี่น้องที่มีกันหลายพื้นฐานรากฐานหรือว่างานที่เราจะทำในตะลิมสัปดาห์มี2อย่างแค่นั้นคืออ่านจากกิตาบ1อ่านกิตาบีอ่านกิตาบ2คือมุซาการะ60ฟัตตะลิมสัปดาห์มี2งาน मस्जिद की जमात अपने मशवरे में तय करेगी कि किस औरत को किताब पढ़नी है और किस औरत को 6 नंबर का मुज़ाकरा करना है मस्जिद की जमात तय करेगी मशवरे से ตะลิมสัปดาห์มี2งานคือมีอ่านกิตาบแล้วก็มีมุซาการะ60ฟัตแต่ว่าคนที่จะรับผิดชอบอ่านกิตาบและแม่บ้านที่จะรับผิดชอบมุซาการะ60ฟัตจะถูกตัดสินจากญะมัตมัสยิด इस तालीम के अंदर 6 नंबर का मुज़ाकरा 6 नंबर का मुज़ाकरा शादीशुदा औरत करे แล้วก็ชารัตผู้หญิงที่จะมุซาการะ60ฟัตต้องเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว किताब गैर शादीशुदा लड़की भी पढ़ सकती है लेकिन 6 नंबर का मुज़ाकरा नहीं कर सकती อ่านกิตาบผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานผู้หญิงสาวโสดก็อ่านได้แต่มุซาการะ60ฟัตจะต้องเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเท่านั้น और 6 नंबर का मुज़ाकरा भी वो औरतें करेगी जिनके वक्त लगे हुए हैं 10 दिन 20 दिन 15 दिन या 40 दिन แล้วก็ผู้หญิงที่มุซาการะ60ฟัตต้องเป็นผู้หญิงที่เป็นคนเก่าที่ผ่านงาน7วัน10วัน15วันหรือว่าผ่านการออกมาสุรา40วันมาแล้วเท่านั้น और 6 नंबर के मुज़ाकरे के बाद तशकील भी होगी แล้วก็หลังจากที่มุซาการะจบ60ฟัตแล้วให้มีการตัชกีลด้วย तशकील क्या होगी पहली तशकील होगी कि औरतें जो आई हैं मोहल्ले की अपने मर्दों को अल्लाह के रास्ते में भेजे 4 महीने 40 दिन के ทัชกีลแรกก็คือว่าแม่บ้านทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมตะลิมวันนี้อินชาอัลลอฮ์กลับไปบ้านแล้วท่านจะต้องสนับสนุนให้สามีของท่านออก40 เดือนในทางอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือทัชกีลแรกหลังจากมุซาการะ60ฟัต और दूसरी तशकील इन औरतों की भी होगी जो आई हैं कि ये भी अल्लाह के रास्ते में निकले लेकिन निकलना शरायत के साथ जब शर्त पूरी होगी तब ये निकलेगी शर्त पूरी नहीं होगी तो अपने घर के अमाल करेंगे แล้วก็ทัชกีลที่2ก็คือว่าเพื่อนๆ
นะแม่บ้านทุกคนที่มาร่วมนี้ในอินชาอัลลอฮ์ขอให้ท่านทุกคนเนียดที่จะออกยามันมักตุราทุกคนแต่พี่น้องที่มีกระดาษการที่จะออกยามันมักตุราก็มีชะรัตอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าชะรัตไม่ครบคือหมายความว่าไม่สามารถที่จะออกในทางอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ก็ให้อามานอยู่ที่บ้าน और फिर तीसरी चीज ये जो मोहल्ले की औरतें आई हैं इनको वो सारे घर के अमाल समझाए जाएंगे कि वापस जाकर अपने घर के अंदर ये उन सारे अमाल को करे जिनको घरों के अमाल कहा जाता है ทัศกินที่สามก็คือว่าพยายามที่จะรีบให้แม่บ้านทุกคนที่มาร่วมในตะลีมพยายามกลับไปที่บ้านสร้างบรรยากาศศาสนาสร้างอามาศาสนาให้เกิดขึ้นในครอบครัวละหมาดอ่านกุรอานซิกเกตสร้างสิ่งแวดล้อมศาสนาสร้างอามันบ้าน तो सारे अमाल आ गए बच्चों की दीनी तरबियत किया แล้วก็พยายามจะตัรบียะลูกเรื่องศาสนา ये तरजीह की जाएगी आप นี่คือตัรกีบนี่คือตัชกีนของคนพูดอุกสิฟัต हर हफ्ते इंशाअल्लाह इस औरतें आवेंगी तो फिर असर लेकर जाएंगी इस तालीम อินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าเราทำตามระเบียบหรือว่าจัดเก็บขั้นตอนอันนี้ทุกสัปดาห์ผู้หญิงที่มาร่วมถ้าเดิมสัปดาห์จะพาฟิกเกตอันนี้กลับไปยังบ้านเรือนของพวกมัน अपने घरों में भी तालीम करेंगे और अपने बच्चों की भी फिक्र करेंगे อินชาอัลลอฮ์พวกนางจะเริ่มทำตาลีมที่บ้านและอินชาอัลลอฮ์พวกนางก็จะเริ่มมีฟิกเกตที่จะตัรบียะลูกๆเรื่องศาสนา इस तालीम में 5-6 हफ्ते के बाद मर्द का बयान भी हो सकता है หลังในตะลีมอันนี้ในมัจลิสอันนี้หลังจาก 5-6 สัปดาห์แล้วเราสามารถที่จะเอาผู้ชายมาบายานได้ लेकिन शरायत में कौन बयान करेगा แต่ว่าในการที่เอาผู้ชายบายานนั้นมีชาระด้วยว่าใครล่ะที่เหมาะสมสำหรับการบายานมัสตุลา हफ्ता तय करके बयान नहीं होगा พี่น้องที่มีกันนะไม่มีการกำหนดสัปดาห์ที่แน่นอนเพื่อการบายานนะครับไม่มีการกำหนดสัปดาห์ที่แน่นอนเพื่อการบายาน ऐसे कभी नहीं तय किया जाएगा कि हर चौथे हफ्ते मर्द का बयान होगा हर चौथे हफ्ते नहीं ऐसा कभी नहीं तय होगा จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นจะต้องไม่ให้มีว่าทุกสัปดาห์ที่ 4มีบายานกำหนดตายตัวแบบนี้ไม่มีนะครับ कभी भी मशवरे से 5 हफ्ते के बाद 6 हफ्ते के बाद मर्द का बयान भी हो सकता है แล้วแต่มุชาวรัตอาจจะหลังจาก5สัปดาห์หลังจาก6สัปดาห์แล้วเราค่อยบายาน लेकिन शरायत है कौन मर्द बयान कर सकता है แต่ว่าใครล่ะที่เหมาะสมหรือว่าเข้าชารัตที่จะมาบายานได้ बड़ी उम्र का हो ये बयान करने वाला ประการที่หนึ่งคือว่าต้องเป็นผู้ที่มีอายุ मस्तूरात की जमातों में इसका वक्त लगा हुआ हो เป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุเป็นผู้อาวุโสที่เคยผ่านงานมัสตุลามาแล้ว शादीशुदा हो เป็นคนที่แต่งงานแล้ว और สองแต่งงานแล้วมีเป็นคนมีอายุอาวุโส हाँ शादीशुदा แต่ไม่ใช่ท่านจริง हाँ और मस्तूरात में बयान कर चुका हो पहले जमातों में คือมีประสบการณ์แล้วสามารถที่จะบายานได้ตามเป้าหมายตามตะกร้าของงานเป็นคนเก่า मस्तूरात में बयान में क्या एहतियात की जाती है ये जानता हो अच्छी तरह แล้วเขาเข้าใจว่าในงานมัสตุลาในบายานมัสตุลานั้นมีบางเรื่องที่พูดได้มีบางเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่จะเอาไปพูดกับผู้หญิงก็มี उससे बयान कराया जाएगा คือเขาเข้าใจงานเข้าใจคำพูดที่เลือกเอามาพูดเรื่องที่จะเอามาพูดเอาคนนั้นแหละไปบายาน ये शरायत है นี่คือชารัตนี่คือกฎ फिर बयान के बाद तशकील भी हो หลังจากบายานก็ให้มีตัชกีล अगर मर्द ने बयान किया है तो तशकील के बाद वो बाहर से इज्तिमाई दुआ कराए หลังจากถ้าว่าผู้ชายบายานหลังจากตัชกีลแล้วก็ให้ขอดุอาด้วย और अगर मर्द का बयान नहीं है तो तशकील के बाद औरत मजलिस के खत्म की दुआ पढ़ेगी बस इज्तिमाई दुआ नहीं है นะพี่น้องตัชกีลมีสองนะครับตัชกีลที่หนึ่งตะกี้คือผู้หญิงตัชกีลกันเองในทุกๆสัปดาห์ไอ้จบตัชกีลอันนั้นน่ะไม่มีดุอาผู้หญิงอ่านดุอาจบมัจลิสแค่นั้นก็เลิกกันไปกลับบ้านเลยแต่ถ้าหากว่าตัชกีลของผู้ชายเนี่ยอันนี้ผู้ชายดุอาขอไปจากข้างนอกทุกๆสัปดาห์ผู้หญิงตะลีมสัปดาห์นะครับต้องมีตัชกีลเหมือนที่ท่านได้พูดไปแล้วตะกี้ทุกๆสัปดาห์มีการตัชกีลจบตัชกีลก็อ่านดุอาปิดมัจลิสแล้วก็จบเลยนั่นคือตะลีมสัปดาห์ตะลีมประจำตะลีมธรรมดาที่ไม่มีบายานสำหรับตะลีมที่มีบายานหลังจากจบบายานแล้วมีตัชกีลพอตัชกีลเสร็จถึงจะดุอาไปจากข้างนอกเหมือนผู้ชาย तबलीग किस मेहनत के जरिए से
तबलीग की मेहनत के जरिए से हर जगह जहाँ मस्जिद की जमातें बनी हुई हैं वहाँ तालीम के हल्के हफ्तेवार तालीम हो रही हो, ये इसको जिंदा इसको जारी करना मकसूद है, मतलूब है। พี่น้องที่มีกันทั้งหลายเป็นตะกร้าที่ยิ่งใหญ่เป็นงานที่สำคัญที่เราจะต้องให้ทุกๆมัสยิดที่มีญะมามัสยิดแล้วเกิดตั้งหนึ่งสัปดาห์เป็นงานที่สำคัญมากที่เราจะต้องรณรงค์ที่เราจะต้องเตรียมที่เราจะต้องสร้างให้เกิดขึ้น हमारे बड़े फरमा रहे हैं कि हर घर हफ्तेवार तालीम से जुड़ा हुआ, कोई घर ऐसा ना हो जो किसी न किसी हफ्तेवार तालीम में अपील करता हो। เราจะต้องพยายามจนกระทั่งว่าผู้หญิงจากผู้หญิงในหมู่บ้านของเราทุกครอบครัวจากทุกหลังคาเรือนพวกเธอเหล่านั้นมาร่วมในการเรียนสัปดาห์ इसलिए हल्कों के जो मशवरों में जिम्मेदार हजरात पूरी तरगीब दे, जहाँ जहाँ मस्जिद की जमातें बनी हुई हैं कि भाई तुम शराइत पूरी करो और अपनी मस्जिद अपने मोहल्ले के अंदर हफ्तेवार तालीम शुरू करो। โดยนี้ในการประชุมขันธ์ผู้รับผิดชอบหลังโต๊ะพยายามจะมีฟิกเก็ตในเรื่องนี้พยายามที่จะมีฟิกเก็ตในเรื่องนี้แล้วก็ที่จะให้ในทุกๆมัสยิดในอันท้อของเราที่มีจมัดมัสยิดอยู่แล้วพยายามพูดคุยพยายามอธิบายพยายามทะลุพยายามมัสยิดให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าหากว่าชะรัตยังไม่ครบก็พยายามให้ครบเกิดขึ้นหาบ้านให้ได้สร้างบนต่อให้เกิดขึ้นมาให้ได้แล้วก็พยายามที่จะเกิดतालीमผู้หญิงतालीमสัปดาห์นี้ให้ได้ जहाँ जहाँ मस्जिद की जमातें बनी हुई हैं, दीन की मेहनत जहाँ हो, मस्जिद की जमातें जहाँ जहाँ बनी हुई वहाँ हफ्तेवार तालीम शुरू करना बहुत आसान है। บอกจริงๆแล้วพี่น้องที่กันนะมัสยิดที่มีจมัดหมู่บ้านที่มีจมัดมัสยิดอยู่แล้วการที่จะทำให้तालीमสัปดาห์เกิดขึ้นนี้มันเป็นเรื่องที่ง่าย एक शर्त तो मौजूद है ही पहले से कि मस्जिद की जमात बनी है। ชะรัตที่หนึ่งก็ได้แล้วคือว่ามีจมัดมัสยิด अब दूसरी शर्त क्या है कि कुछ औरतों का 10 दिन 15 दिन 20 दिन लग जाए इस मोहल्ले की औरतों ชะรัตที่สองก็คือว่าให้มีคนเก่าที่เคยผ่าน10 วัน7 วัน 15 วันแล้ว और ये बहुत आसान है। แล้วก็การที่จะสร้างคนเก่าให้เกิดขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ง่ายอีกเช่นเดียวกัน अगर मस्जिद की जमात का साथी हर साथी ये तय करे, ये जो मजमा है ये तय करे कि मुझे हर तीसरे महीने अपनी बीवी को 3 दिन की जमात में ले जाना है, तो चंद महीनों के अंदर हर जगह शर्त पूरी हो जाएगी हफ्तेवार तालीम। เราก็พยายามที่จะเติมนี้ समझ गए मेरी बात? พยายามจะเติมนี้พยายามจะสกิลให้จมัดมัสยิดทุกๆคนทุกๆ3 เดือนพาอาลีออก3 วันอินชาอัลลอฮ์ภายในเวลาไม่กี่เดือนภายในเวลาไม่นานประเทศไทยทั้งประเทศสามารถเปิดตาลีบ้านได้หมด जब हर काम करने वाला जब मस्जिद की जमात का हर साथी ये तय करेगा मुझे अपनी बीवी को हर तीसरे महीने 3 दिन की जमात में ले जाना है, 2 महीने मुझे मर्दों की जमात में 3 दिन लगाने हैं, तीसरे महीने अपनी बीवी के साथ लगाने हैं, तो क्या होगा चंद महीनों के अंदर 8-9 महीनों के अंदर 10 दिन की जमात भी वहां से निकल जाए। พี่น้องที่มีเกียรติหลายเริ่มจากพวกเราที่มาตรงนี้ทุกคนเลยนะครับ मेरी बात จริงเริ่มจากพวกเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนผู้รับผิดชอบทุกคนที่อยู่ในสถานที่นี้เริ่มเนี้ยเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์กลับไปบ้าน2 เดือนออกกับในบัตรผู้ชายเดือนที่3พาอาลีออกในทางอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์เลยเราจะทัชกีนให้จมัดมัสยิดทั้งประเทศไทยแกท่านบอกว่าใช้เวลาไม่กี่เดือนท่านประมาณ 8-9 เดือนอินชาอัลลอฮ์จะมีจมัด10 วันเพิ่มอีกและการที่จะเปิดตัลีมสัปดาห์ในแต่ละหมู่บ้านก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายดาย जिन औरतों के 3 दिन लग जाएंगे फिर उनके 10 दिन की जमात बन जाएगी मोहल्ले में บอกว่าแม่บ้านของเราที่ว่าผ่านงานมา3 วันมาแล้วเราก็สามารถทัชกีนได้ออก10 วันได้ 10 दिन की जमात बन गई, शर्त पूरी हो गई, 10 दिन लगाकर औरतें आ गई, लीजिए अब तालीम शुरू हो सकती है। พอออก3 วันแล้วเราทัชกีนให้เขาไป10 วันพอไป10 วันครับเขากลับมาพร้อมกับชะรัตที่ทำให้มาละของเขาเปิดตัลีมสัปดาห์ได้ लेकिन ये मेहनत कब होगी? งานอันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะครับ ये मजमा जो आया है यहाँ पहले इसको तय करना पड़ेगा मुझे अपनी बीवी के हर तीसरे महीने अपनी बीवी को 3 दिन की जमात में ले जाना है ताकि हमारी मस्जिद के अंदर हफ्तेवार तालीम की शर्त चंद महीनों के अंदर पूरी हो। แล้วก็งานนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะครับ
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับจะงานนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อพวกเราทุกคนที่ไม่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยและก็ตั้งใจว่าทุกๆ3 เดือนปารีออก3 วัน सबसे पहले तो तुम्हें फिक्र करनी पड़ेगी कि हमारे मोहल्ले में हफ्तेवार तालीम होनी चाहिए, हफ्तेवार तालीम होनी चाहिए। ประการแรกเลยพี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ทุกคนเนี่ยนะก็ตั้งใจเลยว่าอินชาอัลลอฮ์มาละของฉันที่บ้านของฉันจะต้องให้เกิดตะลีมสัปดาห์นะก็เป็นประการแรก और चंद महीनों में याद नहीं लगेगी 7-8 महीने के अंदर अंदर जितनी मस्जिद की जमातें थाईलैंड में बनी हुई है हर जगह हफ्तेवार तालीम शुरू हो सकती वो आसानी से शुरू हो जाती อินชาอัลลอฮ์นะท่านรับประกันเลยว่าถ้าว่าพวกเราทุกคนกลับไปปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำไปแล้วภายในเวลาไม่กี่เดือน 8-9 เดือนอินชาอัลลอฮ์ทั่วประเทศไทยทุกมัสยิดที่มีจำนวนมัสยิดอยู่แล้วสามารถที่จะเปิดตะลีมสัปดาห์ได้เลย समझे नहीं समझे बात พี่น้องเข้าใจไหมครับ पहले इब्तिदा कहाँ से होगी ये जो काम में लगे हुए साथी हैं पहले तुम्हारे मोहल्लों के अंदर हफ्तेवार तालीम पहले तुम्हारे मोहल्लों में शुरू होगी จุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหนครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่ว่าผมท่านตอนนี้กลับไปที่บ้านแล้วก็เริ่มให้มีตะลีมในประจำสัปดาห์ในบ้านในหมู่บ้านของพวกเรานั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของงานในประเทศไทย फिर तुम्हें देख कर दूसरे मोहल्ले की फिक्र करेंगे कि हम भी अपने मोहल्लों में ये शर्तें पूरी करें तालीम หลังจากนั้นนะพี่น้องของเราที่ว่าเขามองมายังหมู่บ้านของเราเขามองมายังหมู่บ้านของผู้รับผิดชอบเขาก็จะรู้เขาทำงานก็เกิดแล้วอินชาอัลลอฮ์เราก็อยากที่จะให้งานอันนี้เกิดขึ้นในมาละของเราเช่นเดียวกัน हफ्तेवार तालीम में जो औरतें आती हैं वो बहुत असर लेकर जाती हैं พี่น้องที่มีใจกันหลายงานตะลีมสัปดาห์จะเป็นงานที่สำคัญมากนะเพราะว่าแม่บ้านของเราที่เขามาร่วมในตะลีมสัปดาห์นั้นเขาจะพาความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องศาสนาในกลับไปยังบ้านของเขา और तुम्हारे घर असर बुनियाद बनेंगे हफ्तेवार तालीम तुम्हारे घरों के अंदर होगी และก็ด้วยกับการที่แม่บ้านมาร่วมในตะลีมประจำสัปดาห์นี่แหละเธอเหล่านั้นก็จะพาความรู้สึกอยากที่จะให้ตะลีมเกิดขึ้นในบ้านของตัวเอง तो दूसरी चीज ये है कि हर जगह जहाँ मस्जिद की जमात है हर जगह जहाँ मस्जिद की जमात है वहाँ फिक्र दिलानी है कि तुम तालीम शुरू करो हफ्तेवार तालीम शुरू करो ये जिम्मेदारों की फिक्र की चीज़ है अपने मशवरों में मस्जिद की जमातों से कहें क्या कहें कि तुम्हारी मस्जिद की जमात मौजूद है तुम जल्दी से फिक्र करो शर्त पूरी करो और तालीम शुरू करो พี่น้องที่มีกันหลายงานนี้เป็นงานอันนี้ที่จะทำให้เกิดตะลีมประจำสัปดาห์นี้เป็นงานเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบของชูรอจังหวัดชูรอก็เป็นหน้าที่ผู้รับผิดชอบเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องรับผิดชอบในการประชุมมันก็ในการประชุมจังหวัดของท่านในการประชุมประเทศของท่านจะต้องตะลีมจะต้องนำเสนอว่าทุกมาล่าที่มีจำนวนมัสยิดอยู่แล้วท่านจะต้องพยายามให้เกิดตะลีมสัปดาห์ให้ได้ถ้าหากว่ามีชารัตบางข้อที่ยังไม่มีก็สร้างให้มีขึ้นมาสร้างให้เกิดขึ้นมาแล้วเลยพยายามที่จะเตือนความรู้สึกปลุกเร้าความรู้สึกอันนี้ให้เกิดขึ้นกับทุกมัสยิดที่มีจำนวนมัสยิดอยู่ और जब हल्कों के मशवरे हों हल्कों के मशवरों में जिम्मेदार साथी पूछें कि भाई किन मोहल्लों के अंदर हफ्तेवार तालीम शुरू होगी और कहाँ अभी नहीं शुरू और उनको फिर जिम्मेदारी डालें कि अगले मशवरे से पहले तुम शर्त पूरी करो और तालीम शुरू करो พี่น้องที่มีกันหลายในการประชุมมันก็ผู้รับผิดชอบจิเมดาก็จะต้องถามว่ามาแล้วของท่านเปิดตะลีมหรือยังยังไม่เปิดตะลีมทำไมยังไม่เปิดตะลีมยังมีชารัตอะไรที่ยังไม่มีอยู่อินชาอัลลอฮ์ชารัตอันนั้นท่านต้องกลับไปทำให้ได้กลับไปทำชารัตอันนั้นกฎเกณฑ์อันนั้นให้เกิดขึ้นก่อนหลังจากนั้นมุชารัตรอบต่อไปอินชาอัลลอฮ์ขอให้มาแล้วของท่านเปิดตะลีม हल्कों के जो मशवरे हैं उनमें जहाँ और दूसरी जमातों की तश्कीलें की जाए एक बात की जरूर है तमाम से जिनमें जो मस्जिद के जमात के साथी आए हैं उनको तरजीह दी जाए कि तुम वहाँ पर जाकर
शर्त पूरी करो और हफ्तेवार तालीम की सारी शर्तें पूरी करो और अगले अगले मशवरे में तुमसे पूछा जाएगा किस किसने शुरू की ในการประชุมก็ในการประชุมจังหวัดผู้รับผิดชอบจะต้องนำเสนอในเรื่องนี้ในการประชุมก็ในการประชุมจังหวัดที่เรามีตะกร้าต่างๆมากมายที่เราจะต้องพิจารณากันที่เราจะต้องทำกันแต่ตะกร้าอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องตะวันจุ่มที่เราจะต้องสร้างก็คือว่าทุกมัสยิดทุกมัสยิดที่มีจังหวัดมัสยิดอยู่แล้วพยายามที่จะให้เกิดการเรียนสัปดาห์ถ้าเอามัสยิดไหนจังหวัดมัสยิดอันไหนที่ว่าชาระจะไม่ครบก็พยายามจะดิ้นให้ครบปฏิบัติชาระนั้นให้ครบแล้วก็เปิดการเรียนสัปดาห์ पूरे थाईलैंड में कोई इलाका ऐसा न बचे कोई मस्जिद ऐसी न बचे जहाँ मस्जिद की जमात बनी हुई है जहाँ भी बनी हुई है मस्जिद की जमात वहाँ हफ्तेवार तालीम एहतमाम से हो रही है पूरे थाईलैंड में ये माहौल बनाना है तुम्हें जरूरी है เราจะต้องพยายามจะฟิกเก็ตเราพยายามที่จะต้องรณรงค์เราพยายามที่จะทำนี้กันคุยกันพยายามกันจนกระทั่งว่าประเทศไทยประเทศจังหวัดมัสยิดที่มีอยู่ในประเทศไทยทุกมัสยิดสามารถที่จะเปิดการเรียนสัปดาห์ได้ हफ्तेवार तालीम अगर हर जगह हो रही होगी तो घरों की भी हिफाजत होगी घर की औरतों की भी हिफाजत होगी घर के बच्चों की भी हिफाजत हो जाएगी ถ้าว่าการเรียนบ้านเกิดขึ้นทุกบ้านแล้วพี่น้องที่มีกันหลายผู้หญิงก็จะได้รับความปลอดภัยเด็กๆก็จะได้รับความปลอดภัยบรรยากาศศาสนาสิ่งแวดล้อมศาสนาก็จะเกิดขึ้นปกป้องฟิตนะต่างๆไม่ให้เข้ามาในครอบครัว अच्छा अब इसके साथ खुरूज भी है अल्लाह के रास्ते का निकलना मस्तूरात का लेकिन शराइत के साथ แล้วก็ประการต่อไปก็คือการออกมัสตุราแต่การออกมัสตุรานี่มีกฎมีระเบียบ खुरूज क्या है मस्तूरात का हर तीसरे महीने 3 दिन की जमात है วิธีการออกมัสตุราก็คือว่าทุก3 เดือนจะออกมัสตุรา1 ครั้ง तीसरे महीने 3 दिन เดือนที่ 1 เดือนที่ 2ออกผู้ชายเดือนที่ 3จะออกมัสตุรา और साल में एक मरतबा 10 दिन या 15 दिन की जमात แล้วก็ उनको ले जाना รอบ1 ปีเราพยายามจะพาทีมของเราออกมัสตุรา10 วันหรือว่า15 วัน और हर तीसरे साल 40 दिन की जमात में उनको ले जाना แล้วก็ทุกๆ3 ปีทุกๆ3 ปีพาทีมของเราออกมัสตุรา40 วัน लेकिन शराइत पूरी खुरूज है शराइत के साथ शर्त देखी जाएगी शर्त पूरी होगी तब निकाला जाएगा ในการที่จะออกมัสตุรานั้นเราจะต้องตบคุณเมื่อชรัตครบกฎระเบียบกติกาครบข้อแม้ต่างๆสมบูรณ์แบบเมื่อนั้นแหละเราถึงจะออกในทางอัลเลาะห์ตะอาลาได้ शर्त तोड़कर किसी हाल में भी किसी औरत को अल्लाह के रास्ते में नहीं निकाला जाए การที่ว่าเราทำลายหมายถึงว่าเราทำลายกฎกติกาในองค์การอัลเลาะห์ตะอาลาออกไม่ได้นะครับถ้าว่าผิดระเบียบเราอย่าดื้อนะครับถ้าผิดระเบียบผิดतरतीबแล้วห้ามออกเด็ดขาด जहाँ मस्जिद की जमातें बनी हुई हैं वहाँ मर्दों की जमातें भी निकलेगी और हर तीसरे महीने यानी मस्तूरात का भी वक्त लगा है मस्जिद की जमात के साथ ทีนี้การจามัตมัสยิดที่มีอยู่เดือนที่ 1ออกกับจามัตมัสยิดเดือนที่ 2ก็ออกไปกับจามัตมัสยิดเฉพาะผู้ชายเดือนที่ 3จามัตมัสยิดนี้แหละพาดีออกไปทางอัลเลาะห์ตะอาลา3 วัน मबूसियत से ये समझ में आया है 2 महीने तक मर्दों की जमात में 3 दिन लगावे और तीसरे महीने अपनी बीवी को साथ लेकर जमात बनाकर 3 दिन लगा ขอเป็นพิเศษกับพี่น้องทุกคนที่อยู่ในสถานที่นี้เดือนที่ 1ออกกับจามัตมัสยิดเดือนที่ 2ออกกับจามัตมัสยิดแล้วก็เดือนที่ 3ขอพิเศษกับท่านทั้งหลายที่นั่งที่นี้นะครับออกมาปัญญาออก3 วันอินชาอัลเลาะห์ लेकिन खुरूज शराइत के साथ แต่ว่าการออกอันนี้จะต้องออกไปพร้อมกับระเบียบพร้อมกับतरतीबที่สมบูรณ์ तुम्हारे मुल्क वाले माशाल्लाह खूब निजामुद्दीन से पूछ चुके हैं अब अच्छी तरह जानते हैं เราบอกว่าคนในประเทศไทยคนประเทศไทยคุ้นเคยกับतरतीबกฎระเบียบเรื่องมัสตุรานี้มากเราเพราะว่าทุกคนสนิทสนมหรือคุ้นเคยมาในสมัยเป็นประจำแล้วก็ถามปัญหาต่างๆมากมายไปแล้วเกี่ยวกับงานมัสตุราจากในสมัย जिन मस्तूरात के 3 दिन कई मरतबा लग जाए उनको 10 दिन की जमातों में निकाला जाए หลังจากออกมัสตุรา3 วันหลายๆครั้งแล้วเราก็ตัชกีลเรื่องออก4 วัน
और जिनमें इस्तेदाद अल्लाह ने रखी है उन औरतों को 40-40 दिन की जमात से निकाला है นะผู้หญิงที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้อิสติราอัลเลาะห์ตะอาลาให้ความสามารถกับพวกเธอนะมีศักยภาพนะที่จะออก40 วันได้นะเราก็ตัชกินให้เขาออก10 วัน40 วัน और फिर एक बात ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा जमातें थाईलैंड से ज़्यादा जमातें ये जो मजमा है ये अपनी मकसूरात के साथ ये जमातों की शक्ल में ज़्यादा से ज़्यादा मकसूरात अपनी मकसूरात को लेकर यहाँ हिंदुस्तान पाकिस्तान बांग्लादेश ये 3 जगहों पर अपने वक्त लगा गया แล้วก็พี่น้องที่มีกระไรนะเป็นไปได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นี่แหละพี่น้องท่านพยายามเน้นกับพวกเรานะครับพี่น้องทุกคนที่มาเนี่ยพาอาลีของเรามาออกมาตัวที่อินเดียนาปากีสถานหรือว่าบังกลาเทศ तबलीग का काम दावत का ये काम इसके उसूल इसकी नहज इसका तरीका चाहे औरतों का काम हो चाहे मर्दों का काम हो यहाँ आकर सीखा जाए พี่น้องที่มีกระไรนะงานดะวะไม่ว่างานผู้ชายหรือว่างานผู้หญิงระเบียบจัดทิศวิธีการความละเอียดอ่อนทั้งหมดพี่น้องที่มีกระไรนะท่านจะต้องมาเรียนจากที่นี่ तुम्हें खुद भी आना होगा और अपनी मस्तूरात को भी यहाँ लाना होगा ท่านทั้งหลายก็จำเป็นจะต้องมาที่นิรามดินและท่านทั้งหลายจะต้องพาอาลีพี่น้องมาที่นิรามดิน जिन औरतों का यहाँ वक्त लगेगा वो काम को समझ कर सीख कर जाएंगे ผู้หญิงที่มาออกผ่านนิรามดินมาแล้วผู้หญิงคนนะเธอก็จะกลับไปนะประเทศของเธอยังพื้นที่ของเธอด้วยกับพิธีศาสนา और आला बात ये है तुम्हारे यहाँ 2 महीने की जमात बने 1 महीना यहाँ लगाए और 1 महीना रायगढ़ में लगाए แล้วก็ดีที่สุดจะเป็นไปได้จะวัดมักตุลา2 เดือน1 เดือนที่นิรามดินแล้วก็อีก1 เดือนที่ปากีสถาน 2 जगह वक्त लगा कर जाए แล้วออก2 ประเทศนี้ก่อนให้ออกให้ผ่าน2 ประเทศนี้ और फिर जिनके यहाँ वक्त लग चुके हो उनकी जमातें बनाकर फिर सारी दुनिया के अंदर जाएगा แล้วก็มักตุลาของเราที่ผ่านอินเดียหรือว่าปากีสถานแล้วนะพวกเธอนะได้รับใบอนุญาตแล้วเพื่อออกมักตุลาออกตำนานมักตุลาทั่วโลก लेकिन जो दूसरे मुल्कों में जमात जाए उनमें अक्सरियत उन औरतों की होनी चाहिए जिनके वक्त यहाँ हिंदुस्तान में लगा है या पाकिस्तान में लगा है ข้อแม้สำคัญมากการจะออกมักตุลาไปต่างประเทศนะครับนอกเหนือจากอินเดียปากีสถานบังกลาเทศแล้วนะมักตุลาคนนั้นจะต้องผ่านอินเดียปากีสถานก่อน40 วัน तुम्हें तो ये नियत करनी है कि हमें तो दुनिया के किनारों पर अफ्रीका में अपनी मस्तूरात की जमातें अपने थाईलैंड के लेके जानी เราต้องมีเนี่ยว่าอินชาอัลลอฮ์นะฉันจะพาภรรยาของฉันนะไปออกมักตุลานะทุกๆมุมโลกขอบดุนยานี้ในประเทศแอฟริกาขอบดุนยาอยู่ตรงไหนก็จะพาอาลีของเราไปตรงนั้นเพื่อศาสนาของเรา लेकिन तुम्हें इसको करने के लिए पहले यहाँ वक्त लगाना होगा और जो मुकामी कहाँ बताया गया उसको भी एहतमाम से करना होगा การจะพาภรรยาของเราไปถึงขอบดุนยาได้เราไม่มีปัญหาเราต้องพามาออกเรียนก่อน ये सारी मेहनत जो भी बतलाई गई इस सारी मेहनत में ये जो काम जो पूरा काम को लेकर चल रहा है मजमा जो तबलीग का जिम्मेदार है या जो ये आए हुए हैं ये सारी मेहनत के अंदर तुम्हें खूब समझ लो अपनी घर की औरत को साथ लेना है अपने इस मेहनत พี่น้องมีทั้งหลาย नहीं समझे สักที हाँ พี่น้องมีทั้งหลายท่านทั้งหลายที่มาอยู่ในที่นี้นะครับพี่น้องทั้งหมดเป็นผู้รับผิดชอบงานในประเทศไทยน่าอยู่ในการดูแลของพวกท่านงานในประเทศไทยอยู่ในการดูแลในความรับผิดชอบความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าของงานดาวะผ่านการที่ผ่านการเสียสละของพวกท่านมีความจำเป็นมากที่ท่านจะต้องให้ภรรยาของท่านเคียงคู่กับท่านเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านพร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่านในงานอันนี้ इस काम में आगे बढ़ना और कुर्बानी देना तुम्हारे लिए आसान बनेगा जब तुम्हारी औरत का ये जहन बनेगा कि इस तबलीग की मेहनत में मेरा भी बराबर का हिस्सा है मैं भी बराबर की हिस्सेदार हूँ अपने वर्ग के การที่ท่านจะก้าวหน้าในงานการที่ทำให้ท่านเป็นคนในแถวเนี่ยเป็นคนแถวแรกในงานศาสนาได้จำเป็นที่จะต้องพึ่งภรรยาของท่านถ้าหากว่าภรรยาของท่านมีฟิกเกอร์ว่าในงานอันนี้เพื่อให้ศาสนาเจริญทั่วโลกเป็นหน้าที่ของฉันด้วยเมื่อเธอยืนขึ้นมาตรงจุดนี้เมื่อนั้นจะประทานให้ท่านก้าวไปข้างหน้าที่สุดในงานดาวะ चाहे तुम हर साल 4 महीने लगा रहे हो और मुल्कों में फिर रहे हो लेकिन तुम्हारी औरत का
ये जहन बनना जरूरी है कि ये तबलीग की जो मेहनत मेरा मर्द कर रहा है इसका भरपूर अजर सवाब मुझे भी मिले นะท่านได้กุรบันนะท่านไปหลายประเทศแล้วท่านกุรบันทุกปี4 เดือนนะขอให้นะเซฮนภรรยาของท่านมีว่าทุกๆการกุรบันทุกๆการเสียสละทุกๆงานที่สามีของท่านทุกกุรบันพยายามอยู่นั้นทุกผลบุญทั้งหมดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่ากับอัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับสามีของฉันอัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับฉันด้วยเราจะต้องพยายามให้อาลีของเราเข้าใจจุดนี้ให้ได้ एक बात अच्छी तरह समझ लो तुम्हारी जितना ये मन में आया काम जिम्मेदार काम का तुम्हारी औरत का ये जहन बना हुआ हो कि मैं मेरा मर्द जो इस मेहनत को कर रहा है कुर्बानी दे रहा है मुझे भी मेरा भी बराबर का हिस्सा है मुझे भी अल्लाह के हाथ से बराबर का जो सवाब मिले พี่น้องนี่ก็จะได้นะท่านเป็นคนมีผู้รับผิดชอบนะท่านเป็นคนเก่านะท่านเป็นคนที่ดูแลงานในประเทศของท่านอยู่นะท่านจะต้องสร้างฟิกร์สร้างซิฮินให้กับภรรยาของท่านว่านะทุกส่วนทุกการกุรบันทุกการเสียสละนะที่ท่านกำลังทำอยู่ในงานดาวะนี้นะเท่ากับที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานผลบุญให้กับท่านเท่ากับนั้นอัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับภรรยาของท่านขอให้ท่านรีบกับแม่บ้านของท่านทุกคนให้เข้าใจในเรื่องนี้ और अगर खुदा ने खास्ते तुम्हारी घर की औरत का जहन नहीं बना तो फिर वो रुकावटें और जो रुकावटें आ जाएंगी तुम्हारे अल्लाह के रास्ते में निकल ถ้าหากว่าเรา इस मेहनत के करने ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะใส่ซิฮินฟิกร์ศาสนานี้ให้กับภรรยาของเราได้พี่น้องที่มีกันทั้งหลายอาลีของเราก็จะเป็นอุปสรรคในความก้าวหน้าในการออกในทางอัลเลาะห์ตะอาลาและในงานศาสนาของเรา और इसके लिए तुम्हें क्या करना होगा कि तुम्हारी बीवी इस मेहनत में तुम्हारे दिल से साथ हो दिल से तुम्हारे साथ हो บอกว่าเราจะต้องพยายามให้อาลีของเราเคียงข้างกับเราตลอดอาลีของเราพร้อมกับเราในงานศาสนาไม่ใช่ร่างกายนะครับพี่น้องที่มีกันทั้งหลายขอให้หัวใจของนางอยู่พร้อมกับเราในงานศาสนานี้ पहली चीज ประการที่หนึ่ง घर की तालीम में एहतमाम से तुम्हें शरीक होना पड़ेगा और 6 नंबर का मजाकरा एहतमाम से करना पड़ेगा การที่จะให้อาลีของเราเคียงข้างกับเราหัวใจของนางอยู่ทำงานของเราพี่น้องที่มีกันทั้งหลายประการที่หนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าท่านเลี้ยงบ้านท่านเองผมและก็ท่านนั่งอยู่ร่วมอยู่ด้วยในการท่านเลี้ยงที่บ้าน जिसकी तरतीब मैंने सुबह मुकामी काम में बदलाई ท่านเลี้ยงบ้านท่านเตรียมพิธีการต่างๆตอนชั่วโมงจากอาลีมาท่านเลย दूसरी चीज 2 महीने तक तुम्हें 2 महीने ठहरोगा मर्दों की जमात में जाना और तीसरे महीने अपने मोहल्ले में जमात बनाना और अपनी बीवी के 3 दिन लगवाना जरूरी है अगर शर्त पूरी हुई ประการที่หนึ่งคือว่าท่านเองจะต้องเป็นคนรับผิดชอบท่านเลี้ยงอ่านท่านเลี้ยงที่บ้านเองประการที่หนึ่งประการที่สองทุก3 เดือนพาภรรยาของท่านออกไปในทางอัลเลาะห์ตะอาลาแต่จะต้องรักษาชะรัตออกไปด้วยกับพร้อมกับตัรตีบที่สมบูรณ์ हर तीसरे महीने 3 दिन अगर लगते रहेंगे तो फिर उसका जहन इस तबलीग उसके जहन में ये बात आती रहेगी कि इस तबलीग की मेहनत में मैं भी बराबर की हिस्सेदार हूँ जो मेरा घर का मर्द कर रहा है พี่น้องที่กันนะหลังจากที่เราพาอาลีของเราออกทุก3 เดือนออกไปเรื่อยๆฟิกร์ศาสนาซิฮินศาสนาก็จะค่อยๆเกิดขึ้นจนกระทั่งว่าเธอมีความรู้สึกว่าทุกส่วนของงานศาสนาที่สามีของฉันทำอยู่นี้ฉันนำเท่ากันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานให้กับฉันด้วย और फिर आगे बढ़ना 10 दिन की जमात 40 दिन की जमात में निकलना भी आसान बन जाए หลังจากเราเริ่มจาก3 วันแล้วพี่น้องนี่ก็ได้หลังจากนั้นเราก็ทัชเกม10 วันเราทัชเกม40 วันเราก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่าย और बड़ी से बड़ी कुर्बानी तुम्हारा देना आसान बन जाएगा क्योंकि औरत का जहन बन गया है कि इस मेहनत में मुझे भी बराबर का मेरा हिस्सा है หลังจากที่ว่าเราพยายามจะพาอาลีของเราออกมาตัวเราบ่อยๆแล้วเมื่อถึงตอนนั้นพี่น้องที่มีกันหลายเรารับทักกะได้ใหญ่ๆได้เลย और अगर खुदा न खास्ता घर की औरत का जहन नहीं बना तुम चाहे हर साल 4 महीने लगाते रहो और मुल्कों में फिरते रहो लेकिन घर की औरत का अगर जहन नहीं बना हुआ है और वो इस काम में दिल से तुम्हारे साथ नहीं है तो फिर इसका बहुत बड़ा नुकसान होगा พี่น้องที่กันหลายไม่ว่าท่านจะเป็นคนเก่าขนาดไหนออก4 เดือนมาแล้วกี่ครั้งออกต่างประเทศมาแล้วกี่ประเทศถ้าหากว่าภรรยาของท่านหัวใจของนางไม่อยู่พร้อมกับงานของท่านแล้วความเสียหายยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับท่านพี่น้อง
हाँ, ये बात घर में भी बाकी रहेगी, ये मोहल्ले के घर में पहुंच जाएगी बात। พี่น้องมีกันหลายนะคำพูดต่างๆเหล่านี้พี่น้องอย่าทิ้งไว้ที่นี่นะครับขอให้พาคำพูดต่างๆเหล่านี้ให้ถึงไปกับทุกๆหมู่บ้านในประเทศไทย इसलिए पूरी फिक्र इसकी करनी है कि मेहनत में लगना है और बीवी साथ उसकी तरतीब बनानी है बाकायदे, यानी घर की तालीम और 3 दिन की जमात में निकलना, ताकि वो भी दिन से तुम्हारे इस मेहनत में तुम्हारे साथ। พี่น้องมีกันหลายนอกเหนือจากงานของผู้ชายนะที่เราจะต้องรับผิดชอบงานดาว่าเป็นเป้าหมายการดำเนินชีวิตแล้วเราจะต้องพยายามให้เกิดงานมัสตุราทุกๆ3 เดือนพาภรรยาออกตั้งเรียนประจำสัปดาห์ให้เกิดขึ้นตั้งเรียนบ้านให้เกิดขึ้นภาษีที่เราต้องพยายามทำงานมัสตุราให้สมบูรณ์แบบด้วย और घर की औरत का जहन उस वक्त बनता है जब 2 काम तुम्हें जरूर करने पड़ेंगे, घर की तालीम में शरीक होना पड़ेगा, 6 नंबर का मुजाहरा करना पड़ेगा। พี่น้องมีกันหลายนะการที่จะทำให้ภรรยาของเรามีเสถียรศาสนาพี่น้อง2 อย่างที่ท่านทุกคนจะต้องทำประการที่1คือท่านเองจะต้องเป็นคนอ่านท่านที่บ้านและท่านเองจะต้องเป็นคนรู้จักโลกที่บ้านกับภรรยาของท่านที่บ้าน और हर तीसरे महीने अगर शर्त पूरी हो रही हो एहतमाम से जमात बनाओ अपने मोहल्ले से और अपनी बीवी के 3 दिन तुम्हें लगवाने पड़ेंगे। แล้วก็ทุกๆ3 เดือนจะต้องพาภรรยาออกมาตุลาพร้อมกับพิสุทธิ์ทันทีที่ तो फिर तुम्हें हर कुर्बानी पर तुम्हारा निकलना आसान बन जाए। แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ทุกๆตะกาลาทุกๆกุรบานทุกๆความตั้งใจที่ใหญ่ของท่านเนียดของท่านจะได้สมบูรณ์แบบเป็นการง่ายที่ท่านจะเคลื่อนไหวออกในทางอัลลอฮ์ตะอาลาเพื่ออาลีของท่านเข้าใจ अगर अब तक इसमें गफलत बरती और अपने घर की औरत की फिक्र नहीं की है, अब तक गफलत बरती तो इस पर इस्तिग़फ़ार करें और आइंदा इसकी फिक्र करें कि अपनी बीवी को, अपनी घर की औरत को इस मेहनत में अपने साथ लेके मुझे चलना है। ด้วยกับความหลงลืมละเลยเล่ห์ของเราที่เราลืมภรรยาลืมฟิกเกอร์ภรรยาของเราให้เราทุกคนต้องมากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนนี้และก็เริ่มต้นงานตามที่ท่านแนะนำอินชาอัลลอฮ์ सब नियत कर रहे हैं इसकी เนียดทุกคนเนียดนะครับ और जो अब तक गफलत बरती इंशाअल्लाह उस पर इस्तिग़फ़ार करें। แล้วก็ความผิดพลาดความหลงลืมที่เราละทิ้งภรรยาของเราในเรื่องศาสนาพี่น้องเราต้องอิสติฆฟารกับอัลเลาะห์ตะอาลาให้มาก खुद जमातों में फिरते रहे, जिले में 4 महीने में तकाज़ों पर और घर की औरत की फिक्र नहीं। เราออก40 มันมา4 เดือนหลายครั้งเดินทางไปต่างประเทศหลายประเทศแล้วแต่เราไม่เคยสักนิดเราไม่เคยพยายามกับภรรยาที่บ้าน देखो सहाबियात के जहन बने हुए थे, พี่น้องที่มีกันทั้งหลายบรรดาซอฮาบียะห์มีฟิกร์มีเซนอันนี้ सहाबा तकाज़ों पर अल्लाह के रास्ते में जा रहे थे บรรดาซอฮาบะห์ออกตะกะลาต่างๆนะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมายนะครับ और घरों पर सामने आ रहे थे। บอกที่บ้านของพวกเขาที่บ้านของซอฮาบะห์ยากจนอดอยาก घरों में कुछ नहीं था, ไม่มีอาหารจะกิน कमाई का सहाबा को मौका नहीं मिला, अल्लाह के रास्ते में फिरते रहे। บรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นผู้ชายไม่มีโอกาสที่จะประกอบอาชีพไม่มีโอกาสที่จะหารายได้ ทั้งหมดให้กับงานศาสนาตะกะลาศาสนาของนบี और घरों पर खाते थे, ทำให้ที่บ้านไม่มีอาหาร खाने को कुछ नहीं था। ไม่มีอาหารจะกิน लेकिन किसी सहाबिया ने कहीं किताबों में नहीं मिलता कोई सहाबिया हुजूर के पास हज़रत मोहम्मद के पास आई हो और उसने शिकायत की हो कि हमारे घर में खाने को नहीं है और साहबा अल्लाह के रास्ते में हमें कुछ चाहिए, हमें खाने को। किसी ने नहीं कहा। ไม่มีซอฮาบียะห์คนไหนไม่มีบันทึกในประวัติศาสตร์ไม่มีในกิตาบเล่มไหนว่ามีซอฮาบียะห์ที่ว่าสามีเอาในองค์การอัลเลาะห์ตะอาลาที่บ้านมีความยากจนไม่มีอาหารการกินเธอเหล่านั้นมาฟ้องกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีเขียนในกิตาบเลย जहन बने हुए थे เพราะอะไรเพราะว่าพวกนั้นมีเซนศาสนา कि दीन की मेहनत के लिए अल्लाह हमें भी दुनिया के अंदर เพราะ भेजा। ว่าเขาทุกคนมีความเข้าใจมีความรู้สึกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาส่งฉันมาเพื่องานอันนี้เพื่อศาสนานี้ तुम्हारी औरतों का भी ये जज्बा करना जरूरी है कि जब मेरा मर्द दिन की मेहनत कर रहा है मैं भी बराबर की हिस्सेदार हूँ इसमें, मुझे भी क़यामत के मैदान में अजर मिलेगा। เราต้องให้ความเข้าใจอันนี้เกิดขึ้นกับอาลีของเราเหมือนกับที่ซอฮาบียะห์เข้าใจว่าอัลเลาะห์ตะอาลาส่งฉันมาเพื่อให้ศาสนาเจริญทั่วโลกความรับผิดชอบทั่วโลกฉันมีความรับผิดชอบด้วย लेकिन उसके लिए चंद काम जैसे मैंने अर्ज किया तुम्हें तमाम से करने होंगे। นะการที่จะทำให้ภรรยาของเรามีเซนศาสนาอันนี้ไม่ต้องมีศาสนานะจะต้องทำงานจากที่ท่านได้บอกไป घर की तालीम में शिरकत और 6 नंबर का मुज़ाकरा। ประการที่สำคัญก็คือว่าจะทำให้ภรรยามีเซนศาสนาก็คือว่าจะเรียนที่บ้านท่านจะต้องร่วมด้วยและท่านเองจะต้องเป็นคนมุสลิมที่ได้กับคนในครอบครัว चाहे जितना पुराना काम करने वाला हो उसको अपने घर की तालीम में जरूर शरीक होना जरूरी हो। ไม่ว่าท่านจะเป็น
เป็นคนเก่ามาสักกี่สิบปีพี่น้องที่มีเกียรติไม่ว่าท่านจะเป็นคนเก่ามากี่สิบปีท่านจะต้องเป็นคนเริ่มตั้งเรียนที่บ้านรับผิดชอบตั้งเรียนที่บ้านด้วยตัวเอง और 6 औरतों का मुजाकरा แล้วก็มุซากาโร่60 วันด้วยกับตัวเอง और दूसरी चीज 2 महीने तक मर्दों की जमात में तुम 3 दिन लगाओ और तीसरे दिन हर साथी फिक्र करे अपनी बीवी के साथ जमात बनाए अपने मोहल्ले से और 3 दिन उसके ไม่ लगवाए ว่าเป็นคนเก่าขนาดไหนจะต้องคิดเรื่องมันมัสตุรา2 เดือนที่ 1 เดือนที่ 2เอาจะมาคิดเดือนที่ 3จะต้องพาออก3 วันมัสตุรา अब तुम्हें अगर ये होगा तो इसमें खूब आसानी अल्लाह तुम्हें पैदा फरमा दे อินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายทำตามตั้งแต่มานี้แล้วนับเป็นเรื่องที่ง่ายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเติมเต็มความรู้สึกศาสนาให้กับไม่ว่า बड़ी से बड़ी कुर्बानी तुम्हारे लिए देना आसान बन แล้วก็ जाए เธอเหล่านั้นจะเป็นอัสบับให้ท่านพูดบันที่ยิ่งใหญ่ในศาสนาของเรา और खुदा न खास्ते अगर इसमें गफलत बरती तो फिर बड़ी कुर्बानी तो मुश्किल बन जाएगी बल्कि इस मेहनत में मुकामी काम करना तुम्हारे लिए मुश्किल बन जाएगा खुदा न खास्ता พี่น้องที่มีกันหลายถ้าหากว่าเราไม่พยายามกับตัดเจตกับงานที่ท่านได้แนะนำไปจนกระทั่งว่าทำให้ภรรยาของเราไม่เข้าใจศาสนาและพี่น้องที่มีกันหลายเขาจะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะออกทัศกินนานๆออกยาวๆไม่ได้ตะกะดาใหญ่รับไม่ได้ยากแล้วพี่น้องตะกะดาใหญ่รับไม่ได้ที่หนึ่ง2 งานมาก็มีเธอก็จะเป็นอุปสรรคขัดขวางกับเราระหว่างเรากับงานมาก็มีด้วย और इसलिए तुम तो ये नियत करो कि इंशाअल्लाह हमें अपनी मस्तूरात के हर एक की नियत करें हमें अपनी औरतों को यहाँ लाना है और यहाँ काम सीखने के लिए उन्हें लाना है और फिर अपनी औरतों के साथ हमें सारी दुनिया के अंदर फिरना है พี่น้องที่มีกันแล้วที่ทุกคนจะต้องเนียดและก็ตั้งใจว่าอินชาอัลลอฮ์เราจะพาอาลีของเรามาเรียนงานที่เซมุดินหลังจากนั้นเราจะออกพาอาลีของเราพาศาสนาไปให้กับมนุษย์ทั่วโลกออกทำงานทั่วโลกอินชาอัลลอฮ์ सब नियत कर रहे हैं ทุกคนเนียดนะครับอินชาอัลลอฮ์ अब तक जो कोताही हुई उस पर इस्तग़फ़ार कर रहे हैं सब ความอ่อนแอเรื่องฟิกเกตเรื่องในบ้านนะครับความอ่อนแอฟิกเกตเรื่องครอบครัวความอ่อนแอเรื่องงานมัสโตราทุกคนอิสติฆฟารนะครับ आइंदा जाकर फिक्र करेंगे इंशाअल्लाह อนาคตต่อไปความตั้งใจต่อไปจะฟิกเกตและก็จะทำงานนี้แต่ว่ายุ่งกับงานอันนี้เป็นพิเศษอินชาอัลลอฮ์ क्योंकि आप में असल आप जिम्मेदार हैं เพราะว่างานอันนี้จะเกิดขึ้นได้พี่น้องต้องพึ่งน้ำแรงและพักน้ำแรงของพวกท่านนี่แหละครับต้องพึ่งพวกท่านงานประเทศไทยจะเกิดต้องพึ่งพวกท่าน और याद रखो तुम्हारे घर के नमूने के बनेंगे และก็ขอให้ขอให้บ้านของท่านครอบครัวของท่านเป็นตัวอย่างกับมุสลิมในประเทศไทยครับ मोहल्ले की औरतें तुम्हारे घर आएंगी और तुम्हारी औरत की बात सुनकर असर देकर जाएंगी और अपने घर के अंदर अमल करेंगी ผู้หญิงทุกๆคนในหมู่บ้านหลังจากที่เขาได้มาร่วมในบ้านของเราแล้วหลังจากเขาได้ฟังตักรีบจากอาลีของเราแล้วขอเรานั้นพาความรู้สึกศาสนากลับไปที่บ้านจนกระทั่งว่าสร้างสิ่งแวดล้อมศาสนาเกิดขึ้นทุกๆครอบครัวในหมู่บ้าน तुम्हारी औरत आज मोहल्ले की औरत का जहन बनावेगी और वो अपने बाबा जाकर अपने मर्द को निकालेगी कि तू भी अल्लाह के रास्ते में जा मैं फला औरत के पास बात करके आ रही हूँ माशाअल्लाह वो तो बड़ी चैन की जिंदगी गुजार रही है अल्लाह के रास्ते में जो मर्द फिरते हैं उनकी औरतें चैन से रहती เพราะว่าหลังจากที่ว่าพี่น้องในหมู่บ้านพี่น้องผู้หญิงในหมู่บ้านมาร่วมการเรียนสัปดาห์ในบ้านของเราแล้วเขาเหล่านั้นได้มาฟังตักรีบจากแม่บ้านของเราเขาเหล่านั้นมาฟังตักรีบจากภรรยาของเราแล้วเขาเหล่านั้นมีความรู้สึกเป็นศาสนากลับไปที่บ้านไปบอกกันไปบังเขาว่าบังออกมีองค์การรอดจากครอบครัวเราไปเห็นแล้วครอบครัวเขาทำงานศาสนาเขาดำเนินชีวิตในครอบครัวมีความสุขมีรอมัดมีบารักัตขอให้เราอ่อนรู้ทางอัลลอฮ์ด้วยแล้วก็มาศาสนากลับมายังบ้านเพื่อว่าบ้านของเราจะได้รับรอมัดบารักัตเหมือนกับบ้านพี่น้องของเราด้วย असल मसला तुम्हारा है कि तुम्हारे साथ तुम्हारे घर की औरतें इस मेहनत में तुम्हारे साथ चल रही พี่น้องมีกันทั้งหลายตอนนี้มันอะไรเป็นอุปสรรคครับอะไรเป็นอุปสรรคปัญหามันผูกอยู่ตรงไหนครับมันผูกอยู่ที่ผมวันนี้มันผูกอยู่ที่ท่านมันผูกที่พวกเราตอนนี้ว่าเราได้เอาอาลีของเรามาเป็นเคียงข้างเราแล้วอย่างมีปัญหางานประเทศไทยวันนี้ तुम्हें फिक्र अगर हो गई तो हर जगह तालीम के हर जगह कायम हो जाएंगे ถ้าว่าท่านทุกคนมีฟิกเกตอินชาอัลลอฮ์ทุกๆมัสยิดมีตาลีมทุกๆมัสยิดมีตาลีมสัปดาห์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยาก और थाईलैंड से दुनिया के किनारों पर जमातों का जाना आसान बन जाए แล้วก็จะมาจากประเทศไทยจะมาจากทุกส่วนจากประเทศไทยไปถึงมุมทุกๆมุมของดุนยานี้ और
लेकिन मुल्कों की जमातों में शराइत पूरी अच्छी तरह शराइत देकर मुल्कों में भेजा जाए แต่ว่าการที่จะส่งตัชกีนจะมาไปจากประเทศนั้นจะมาอันนั้นจะต้องผ่านการทัฟฟุตจะต้องไปพร้อมกับชรัตที่สมบูรณ์แบบ अच्छा फिर इसके साथ साथ तुम्हारे यहाँ मस्तूरात के काम की सतह बढ़ती चली जावे इसके लिए चिल्ला लगाई हुई और 15 दिन लगाई हुई मस्तूरात का जोड़ करने पड़े พี่น้องที่มีกันทั้งหลายเพื่อให้งานมัสตุราในประเทศของท่านเจริญเพื่อให้งานมัสตุราประเทศของท่านก้าวหน้าต่อไปท่านจะต้องให้มีชุดมัสตุราสำหรับแม่บ้านที่ผ่าน40วันผ่าน20วันผ่าน10วัน15วันมาแล้วมาโยดร้องออกมาเลย यानी चिल्ला लगाई हुई या 15 दिन लगाई हुई मस्तूरात बस 3 दिन लानी नहीं चिल्ला लगाई हुई और 10 दिन 15 दिन की चीज 10 दिन या 15 दिन लगाई मस्तूरात एक मकान में आ जावे 30-35 इतने एरिया का जोड़ किया जाए एक मकान में आ जाए इतने एरिया की औरतों को 10 दिन अच्छी तरह लगाई हुई बुलाया जाएगा ताकि एक मकान के अंदर ये आ जाए 30 आ जाए เราไม่พยายามที่จะร่วมผู้หญิงมากๆไม่ใช่เป้าหมายนะครับไม่ใช่บายานนะครับไม่ใช่โยนผู้หญิงมาบายานไม่ใช่นะครับแต่เป็นการรวมตัวเพื่อฟิกเกตการรวมตัวเพื่อตัฟกุตการรวมตัวเพื่อตะกะลาให้แม่บ้านที่ผ่าน40วันแล้วก็15วัน10วันมาแล้วเท่านั้นที่มารวมมาร้องกับผู้ชายพาแม่บ้านมารวมแล้วก็ในบ้านที่ถูกที่กำหนดที่ถูกตัดสินเอาไว้ที่ก็ไม่ต้องทำมัสยิดใหญ่ก็ไม่มีประมาณ30 คนกันประมาณ30 คนผู้หญิง30 คนผู้ชายแล้วก็ไม่ใช่บายานเป็นมุซากะเราะห์เป็นตัฟกุตตะกะลาเรื่องอัลมัสตุรา हर हफ्ते के अंदर कम से कम साल में एक मरतबा ऐसा जोड़ किया जाए ทุกๆอันก็อย่างน้อยๆปีละ1 ครั้งทำโจทย์คนต่อมัสตุรานี้ औरतें अंदर पर्दे में रहेंगी और महरम भी उनके मौजूद रहेंगे दूसरे एक कमरे में औरतें और एक कमरे में उनके महरम सारे मौजूद रहेंगे ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายมาเป็นคู่ผู้หญิงก็อยู่ส่วนของผู้หญิงผู้ชายก็อยู่ส่วนผู้ชายแล้วก็มีการมุซากะเราะห์เรื่องตะกะลาต่างๆของงาน मशवरे से फिर कोई साथी तरगीबी बात करेगा तरगीब देगा और कुर्बानी पर तैयार करेगा औरतों เริ่มต้นด้วยการตัรกีบเริ่มต้นด้วยการปลุกเร้าให้มีการกุรบานให้มีการเสียสละ और जिनके चिल्ले लगे हैं उनकी मुल्कों की तशकील करें ที่ผ่าน40 วันมาแล้วเราพยายามตัชกีนไปต่างประเทศ जिनके 10 दिन 15 दिन लगे हैं उनके चिल्ले की तशकील คนที่ผ่าน10 วัน15 วันมาแล้วเราก็ตัชกีนให้เขาออก40 วันในประเทศ और पुरानी औरतें नाम जो अंदर पुरानी औरत होगी वो नाम लिख लेगी แล้วก็ผู้หญิงที่เป็นคนเก่าที่ร่วมอยู่ในมัสยิดนั้นเป็นคนที่ว่าตัชกีนและเป็นคนที่เขียนชื่อ और जो मर्द बैठे हैं उनकी भी तशकील होगी कि तुम्हारे औरतें नाम देने वाली हैं तुम भी नियत रखो अल्लाह के रास्ते में जाने คนเก่าผู้หญิงก็ตัชกีนผู้หญิงเขียนชื่อผู้หญิงอยู่ด้านในด้านนอกผู้ชายก็ตัชกีนกันคุยกันแล้วก็ตัชกีนกันว่าพร้อมที่จะรับตะกะลาต่างๆ जब नाम आ गए तशकील के अब बैठकर वही जमात बनाई जाएगी भाई मर्द मौजूद है महरम मौजूद है औरतों के नाम आ रहे अब जमात बनाई หลังจากที่มีคนร้องมีคนเนียดมีคนให้ชื่อแล้วตอนนั้นเลยในขณะที่ผู้หญิงก็พร้อมในขณะที่ผู้ชายก็พร้อมตอนนั้นเลยครับเราจัดจมัดเลยเราตัชกีนให้ตะกะลาสมบูรณ์เลย जिनके चिल्ले लगे हैं उनकी चिल्ले वालों की मुल्कों की जमात बने ที่เคยผ่าน40 วันมาแล้วเราพยายามที่จะจัดจมัดให้เขาไปต่างประเทศตัชกีนเขาไปต่างประเทศ एक जमात बन जाए 2 जमात बन जाए ในการยกแต่ละครั้งอินชาอัลลอฮ์อาจจะได้1 จมัดอาจจะได้2 จมัด क्योंकि महरम मौजूद है फौरन जमात बनानी เพราะว่าผู้ชายก็มีอยู่แล้วผู้หญิงก็มีอยู่แล้วความพร้อมมีอยู่แล้วเราสามารถจัดจมัดได้เลย जिनके 10 दिन लगे 15 दिन लगे हुए हैं उनकी चिल्ले की जमात बनेगी คนที่ว่าออก10 วันแล้วออก15 วันแล้วเราก็สามารถที่จะฟ้อนจมัดนมัสโบราณได้40 วันได้เลย 2 जमात बने 3 जमात बने जमात फौरन बनेगी อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสนั้นอาจจะได้2 จมัด3 จมัดและในโอกาส तारीख निकलने की उसी वक्त तय हो जाएगी कब निकलेंगी ये जमात ในการมุซากะเราะห์ตอนนั้นเลยเรากำหนดวันที่จะออกในการอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา जिम्मेदार साथी मौजूद होंगे तारीख में तय करेंगे แล้ว निकल ก็มีผู้รับผิดชอบมีอามิรมีคนผู้รับผิดชอบที่จะตัดสินว่าจมัดที่ฟ้องแล้วจมัดที่จัดแล้ววันนี้วันไหนกำหนดว่าวันไหนเดือนไหนที่จะออกจากอัลลอฮ์ सारी शराइत के साथ फिर मुल्क के जिम्मेदार हजरात अगर मुल्कों की जमात हैं वो उनको मुल्कों के रूप देंगे ทีนี้ถ้าว่าเป็นจมัดที่จะไปต่างประเทศจำเป็นที่จะต้องผ่านทัฟกุตของชูรอประเทศ
फिर आखिर में इन मस्तूरात को मुकाम पर रहते हुए मुकामी काम को अच्छी तरीके से इनको समझाया जाएगा, बदलाया जाएगा। แล้วก็หลังจากนั้นนอกเหนือจากการตัดสินออกและน้องไม่เป็นไรและตอนจบก่อนจะจบมัจลิสให้เรามีการตัดสินเกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบเกี่ยวกับตัดสินเกี่ยวกับพฤติการต่างๆของงานมากอมีให้ผู้หญิงเข้าใจด้วย फिर कोई मर्द इज्तिमाई दुआ कराए, แล้วก็มีให้ผู้ชายผู้อาวุโสคนหนึ่งขอดุอา इस तरीके से यानी पूरे साल में कम से कम एक मरतबा जरूर मुख्तलिफ हलकों में मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ में ये इस तरीके के जोड़ किए जाएं और काम की सतह इससे मस्तूरात के काम की सतह बढ़े। โยนมัสตุราตุกวันนี้อย่างน้อยๆปีละหนึ่งครั้งจะต้องจัด บดีเนาะ मुल्कों की जमातें बने, แล้วก็จัดจะมัดไปต่างประเทศ अंदरून मुल्क की जितने की जमातें แค่ बने, ได้ แล้วก็ แปด ส่งจะมัด 3 ชั่วโมง 40 วันในประเทศ ทำตาหูยิงทำตาลิมก่อน ये साल में एक दो मरतबा जरूर जिम्मेदार हजरात मशवरे से हर जगह करें, हर हफ्ते के अंदर करें। ทุกๆปี1 ครั้งถึง 2 ครั้งแต่ละอันก็จะต้องจัดให้เกิดขึ้นโดยการของผู้รับผิดชอบประเทศหรือว่าผู้รับผิดชอบจังหวัด इससे ज्यादा से ज्यादा जमातें इंशाल्लाह मुल्कों की निकलेंगी। อินชาอัลลอฮ์ถ้าว่าเรามีงานอันนี้งานยศมัสตุรายศคนเก่าอันนี้เกิดขึ้นแล้วอินชาอัลลอฮ์จะมาจะออกในวันจันทร์เราจะรับมากมายในประเทศของเรา फिर जमातें चाहे 3 दिन की जाए चाहे 40 दिन की जाए तमाम से रवानगी की हिदायत उनको दी जाती है। การออกมัสตุราพี่น้องที่เก็บไม่ว่าจะเป็น40 วันหรือว่า3 วันคนฮิดายัตจะมามัสตุราจะต้องเป็นคนที่เข้าใจงานและสามารถที่จะพูดในฮิดายัตเกี่ยวกับความละเอียดเกี่ยวกับความละเอียดอ่อนเกี่ยวกับความโปร่งใสของงาน तफसील से उनको समझाया जाएगा कि अल्लाह के रास्ते में निकलकर किस तरह औकात गुजारे जाते हैं। อธิบายให้ละเอียดในการออกแนวทางมัสตุราของยามันมัสตุรานี่ในการใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้าง 3 दिन की जमातों को भी रवानगी की हिदायत दी जाती है। ยามันมัสออกมา3 วันมัสตุราก็จะต้องมีบรรยายฮิดายัต जो जमातें अल्लाह के रास्ते में जाती हैं कारगुजारी उनके मर्दों से सुनी जाती है, वापस आकर औरतें अपने घरों को चली जाती हैं। ทีนี้หลังจากกลับมาจากตัชกีแล้วผู้หญิงก็กลับไปบ้านเลยที่พูดถึงยามันมัสยิดนะครับยามันมัสยิดที่ออกมัสตุรากลับมาถึงบ้านแล้วผู้หญิงกลับบ้านเลยผู้หญิงไปอยู่ที่บ้านเลยแต่ผู้ชายครับต้องมาการกุศลนี้ก่อนที่มัสยิด जो मर्द महरम है वो जिम्मेदारों को कारगुजारी सुनाए। นะคือการกุศลนี้นะผู้รับผิดชอบนะจะต้องทำการกุศลกับผู้ชายอย่างเดียวนะผู้หญิงถูกกลับบ้านเลย इस तरीके से मस्तूरात का खुरूज की तरतीब बननी जरूरी है। นะเราจะต้องพยายามที่จะจัดระบบจัดทิศในการออกจากมัสตุรานี้ मस्तूरात के काम के लिए मखसूस कोई जमात नहीं बनाई जाएगी ये मस्तूरात के काम की देखभाल करेगी, जो सारे मिल के काम को देख रहे हैं मर्दों के वही मस्तूरात के काम को भी देखभाल करेंगे। ไม่มีการตัดสินคนหนึ่งคนใดนะรับผิดชอบงานมัสตุราประเทศไทยตัดสินให้คนเดียวรับผิดชอบไม่มีการตัดสินเจาะจงนะผู้รับผิดชอบคนหนึ่งคนใดรับผิดชอบงานมัสตุราประเทศไทยเข้าใจไหมครับตัดสินไม่มีคนรับผิดชอบมัสตุราคนเดียวคนรับผิดชอบมัสตุราคนหนึ่งตัดสินว่าคนนี้แหละรับผิดชอบมัสตุราประเทศไทยถ้าเป็นคนรับผิดชอบมัสตุราประเทศไทยตัดสินให้คนคนเดียวครับไม่มีแบบนั้นนะครับ मतलब मशवरे वालों ने 4 साथियों से कह दिया तुम औरतों के काम की देखभाल करो, गलत है। ยกตัวอย่างชูโรนั่งกันชูโรปั๊บก็ตัดสินไปเลยในท่านเลยงานมัสตุราประเทศไทยฝากความหวังไว้กับท่านคนเดียวครับ मशवरे वाले जिस तरह सारे मर्दों के काम की फिक्र करेंगे इसी तरह औरतों के काम की फिक्र करेंगे। เหมือนกันครับทุกคนต้องรับผิดชอบงานผู้ชายเหมือนกันนั่นแหละครับทุกคนคือคนรับผิดชอบงานผู้หญิงให้คนคนเดียวทำได้ยังไง और मस्तूरात की जमातें 24 घंटे घरों में क़याम नहीं करती हैं औरतें, कम से कम 2 दिन घर के अंदर क़याम करती हैं। मस्तूरात में जमात में निकलकर औरतों का क़याम घर के अंदर कम से कम 2 दिन रहता है, 24 घंटे नहीं रहता। ยามันมัสตุรานะครับอย่างน้อยๆออกไปพักแต่ละพื้นที่น้อยสุดนะครับ2 วันยามันมัสตุราไปพัก24 ชั่วโมงแล้วย้ายอันนี้ไม่ได้นะครับออกไปอยู่บ้านวันเดียวหมายถึงอยู่24 ชั่วโมงแล้วย้ายอันนี้ไม่มีนะครับน้อยสุดการออกยามันมัสตุราการออกตัชกินไปแต่ละพื้นที่นั้นน้อยสุดคือ2 วันหลังจาก2 วันแล้วถึงจะย้ายที่ทำงาน 3 दिन की जमात 3 दिन घर में रहे ออกไปทำงาน3 วันสมมุติว่าไปรุ่นยามัน3 วันครับก็ไปอยู่ที่บ้าน3 วันเลย
जिस घर में जमात ठहरी हुई है उस घर वाले के ऊपर कोई खाने पीने का जमात बोझ नहीं डालेगी, अपना बना। เพราะว่าเราเป็นบ้านหลังไหนนะครับเรื่องอาหารการกินเราจะไม่ให้เป็นภาระของเจ้าของบ้านเราทำกินเองซื้อเองทำเองแล้วก็กินเอง अगर घर वाले पर कोई बोझ नहीं है खाने पीने का तो फिर नए नए घर इंशाल्लाह जमातों की नुसरत के लिए ถ้าหากว่ายามัดมัสตุราไม่ไปเป็นภาระกับเจ้าของบ้านแล้วหมายถึงเราซื้อเองกินเองแล้วนะครับไม่ไปเป็นภาระไม่ไปรบกวนเจ้าของบ้านอินชาอัลลอฮ์เราจะทำให้เกิดบ้านอีกมากมายที่บ้านมุสลิมบ้านของตระกูลพร้อมที่จะรับยามัดมัสตุรา और मस्तूरात की जमात आबाद घर के अंदर ठहराई जाती है, आबाद घर में ऐसा नहीं हो कि वो 2 साल से ताला पड़ा हुआ उसे खोल के ठहरा พี่น้องที่มีกันอะไร इसमें ยามัดมัสตุรานะครับท่านใช้คำว่าอาบาดหมายถึงว่าเป็นบ้านที่มีคนอยู่ไม่ใช่ว่ายามันมัตตุรามาอยู่ไปเปิดบ้านร้างบ้านมีคนอยู่2 ปีแล้วบ้านร้างอยู่ยามันมัตตุรามาไม่รู้จะไปอยู่บ้านไหนไปเปิดบ้านร้างก็อย่ามาพักอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ได้นะครับ और मस्जिद पे ठहरे ผู้ชายพักที่บ้านพักผู้ชายพักที่มัสยิดผู้หญิงพักบ้านที่มีความเจริญบ้านที่มีคนอยู่ आबाद घर में औरतें ठहरेगी उनका इकराम होगा, आबाद घर में औरतें ठहरेंगी तो फिर घर की औरतें काम करेंगी लेकिन क्या बात है मस्तूरात की तरफ या घर वाले की तरफ घर वाले इकराम करेंगे मस्तूरात का जो जमात उनके घर में आई है ทีนี้ก็โดยธรรมเนียมแล้วนายบ้านสมมติบ้านใครเป็นบ้านที่หน่วยมันมาเข้าไปโดยปกติแล้วเจ้าของบ้านก็จะรับจะต้อนรับจะอิกรอมจะต้อนรับอย่างดีอิกรอมอย่างดีในแขกที่มาในบ้าน ठीक है, समझ में आ गई बात अच्छी तरह खूब समझ लो अपने घर की औरत को साथ लेकर चलना है इस मेहनत में बस इसमें कहीं गलती ना हो जाए गफलत ना हो जाए พี่น้องที่กินกันทั้งหลายและพี่น้องต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าในงานของเราวันนี้มีความจำเป็นมากที่เราจะต้องพยายามให้อาลีของเราให้ภรรยาของเรามาเคียงข้างกับเรา और उसके เรา लिए ของเราในการทำงานนี้เราอย่าลืมนะครับอย่าลืมเมียนะครับอินชาอัลลอฮ์ क्या करना होगा उसके लिए पूछो क्या करना होगा เพื่อที่จะให้อาลีของเราพร้อมกับเราเคียงบ่าเคียงไหล่ตั้งกายและใจให้กับงานของเราต้องทำอะไรบ้างครับท่านถาม पहली चीज घर की तालीम में शिरकत 6 नंबर का मुज़ाकरा ประการที่หนึ่งคือว่าท่านในบ้านท่านเองจะต้องเป็นคนรับผิดชอบท่านในบ้านและมุซากะเราะห์สิฟัตกับเมียที่บ้าน और दूसरी चीज अगर शर्त पूरी हो रही हो हर तीसरे महीने मोहल्ले की जमात बनाओ और अपनी बीवी के 3 दिन लगवाओ ประการที่สองก็คือว่าพยายามที่จะพาภรรยาของเราออก3 วันคำสั่งที่1ออกกับผู้ชายเดือนที่1ออกกับผู้ชายเดือนที่2ออกกับผู้ชายเดือนที่3พาอาลีของเราออกมาตัวละที่สมบูรณ์ ये इस मजमे के लिए जरूरी है ये जो मजमा बैठा है इनके लिए ये जरूरी है जरूरी เหนืออื่นใดพี่น้องที่มีกันทั้งหลายเหนืออื่นใดพวกเราตอนนี้จำเป็นก่อนพวกเราตอนนี้ทุกคนตอนนี้เอาก่อนเลยนะครับงานนี้อินชาอัลลอฮ์ अल्लाह पाक तुम्हारे आने को कबूल कर ขอเราจะนำขบุญการมาของพวกท่าน जो मुज़ाकरा हुआ अल्लाह इसे भी कबूल कर ก่อนในการฟังมุซากะเราะห์ทั้งหมดขอเราจะนำขบุญพวกเราด้วย